อามาใส่นะโตปานมินท่านนาเข้มบุตังตาเฮมตัวนี้เอาตัวบาข้าสอมในชุมนี้บาบุษาดีปันเทดิ้งนะโตปานหุ่นพางเปียนะอีเวกินดิ้งโตอินะโตปาตุงะเกียบนาหุ่นต้มโนขัดจังหนวมห้างอากิงเขียนะเกณฑ์ทุงเงินหนาวในหนิงฮาเลลูยาโตปาปัสเซียนตัวนี้นังมาทูซาดิงนังมาทูง่ายดิ้งอินโตปาโอก็คิดถอยอยู่ฮีกูเตลก็ทูองเกนินละอลัมดังตะกิมนังมาขัดเสียงทงอมปินจินเยซูคริสต์นังมามินโตถูกกงเงินอุฮีอาเมนอนุมินตัวนี้ลงดำฮีตัวนี้ Bible Study อินเอดิ้งทุลูบังฮิมจิเลตาสวนา adoption มุยซาชินจิตัวเกณฑ์คอมดิ้งฮีหังฮีเป็นคาทูตกิไซสุงะอิเฮลขัดฮีปัสยันตาเตอิสวะเทนาดิ้งนะอิสุงะขัดเสียงโทอมขิดตักเชียงนะปัสยันตาตักกิสวักปันอหิมันินตัวมันนักขาทูอีเกนาสุงะ adoption มุยซาชินจิตัวเกณฑ์ดิ้งฮีหังเอ็นลายเสียงเราซิมนามุนขัดในนี่นะอะไรมาเลยเฮีย PowerPoint ตรงอ่ะจงอมินะมังลายเสียงเท่าตัวซิมมาสันินNew King James Version ปันกงลักฮีนะอีเวกินะซิมเทดิ้งอีตักเชียงนะอากิตนนะเจสุมินตัวซิมคอมเนี่ยเลย For you did not receive the spirit of bondage again to fear.But you received the spirit of adoption by whom we cried out, Abba, Father. ไอ้หลายเสียงโทเป็นกันเฮียเกี่ย on translation กันกงเล็กตอมฮีนะอีเบกินะสิมสุขคอมไลนี่สัลลุงตังอฮีเหล่ากิกนาคานังอะเกี่ยวไอ้ทรงอินโนเตอินตาสวนาคานังอะอุฮีตัวอินอาบาปาโอองจิสักเทฮีโรมาเลียนเกตอเนลซอมเลงาฮีข้าเสียงโทอินยาเลอิสุงะข้าเสียงโทอินะเจซูเป็นปาโอองจิสักเทดิงฮีเจซูอาบาปาอจิเทโลข้าเป็นข้าเสียงโทฮิโลฮีจิเกนวามหังตัวฮีนะอุโมสังอิหุนหอมทอคาเลหังเปชนีนะตายตัวสวกปะนี้นะฮี adoption อักจีเป็นไอ้ป่าวนะตาสวนาจีนะองเล็ดอิงนะตาอหิโลตาหิโลวินะมีตาขัดไอ้ตาดิ่งลาไอ้ตาดิ่งกิบสักนั่นจังได้นาจงเกณฑ์สุกสามนี่นะลายเสียงโททักะมุนงาเบกะฮิลายเสียงโนกัมมัลกิจังฮี adoption จิกัมมัลโมลายเสียงโนลุยสุงะฮีกัมมัลขัดเวจงกิจังโลวินะGreek เตนะ Greek เตอิจิเป็นขัดเวอทุปิดนะ Bible study ทุปินจงจังงุนเปียนหังเงินะองเกนนึงนะ Greek ลายกิ Greek กัมมัลฮี adoption จิเป็นฮุยเตเซียกิจีนะฮุยจิตจังอ่ะตาปาจีนะอินเตเซียมุยซามีตาอหิขัดเอตาอหิโลขัดเป็นอิตาดิ่งกิบสักกัมลัวดิ่งลุงยังลัวบอกจีอันไว้เดือนจังแกนสุกนี่นะเฮเบียเตอิงไงนะเลทุกคำสอมเลจักุกเลสอมเลทุมมอซีทุกคำสุงะจงฮิทุกเกลคาโลวินะเบลเกียนไลดิ้งเฮียงตัวเลยฮี adoption นักกิจไอ้กิเลเวลเทเซียสไอ้กิเลมุยซาชีนักกิจเป็นอันนี้นะ definition นำกุกตัวเกณฑ์ฮิเลหังขณะอามาตาตักอหิโลอาตาตักดิ่งกิบสักจีนาฮีอิสุงะเปียงอหิโลขัดเป็นอิตาตักดิ่งกิบสักจีนาฮีตัวเป็นตาเตนซงป้าเตเป็น adopted father mother กิจีนะกันูเกยงอามาตาดิ่งกิบสักกิกปาก
ama ta dong kip sak china naw pangten jong adopted father mother kichi thei number ni na asung pan piang dan lian ina agam ago lua sak hi abe le pungten jong thukim pi mai to dak chiang ina ule naw ten jong thukim pi chidan nam hi thumna amanun ta na khem pewa ding ta von la adia de US banga chini chileng ei kol kam nong lam jong hi ve samin kum som ne kum ya chiang pen nu le pa na nak pi takin ta von kila ina asangka ding maban khem peu amai maban ding khem peu nu le pan ki khen sat sakhi sain thu ki sap le jong san ki thu sakina chi bang ki hi kum som le kum ya chin ki tak chiang ina aman ama I thu to me tang khe theina san thu thei chi hi a nu le pa to ki khen theina chi hi tuan lo hi toy man ama nun ta na number 2 na ama nun ta na khem to ading ta von la chinai ama sung pan suak dan ma ina lung sim nei sak nang pen mui sa kong lak mai chi banga sim mo bol dinga lak ding na ma to bang adoption hilo hi adoption adopted chi tak chiang na mui sa chi tak chiang na ita tak ta ikip tak tak chiang na ko bol lo sim mo lo taga banga en lo taga hinon lo nu le pa din mun khem pe la ina lung alung sim khem pe ama sung pana so ma bangina aman zon ta tong ne sak chin hai naman nga na anung lam lung leng sak ngei lo ina mai lam lame na pya hi pasien thua jong gen ni hanga leitung thua jong to bang ma hi kanu to kom khop lai na kanung kep lai na kain kwan so kom lan chi bangina anung sang alung leng leng lo ding ina hoi takina amata tak ding kemina mai lam mano sakina lamen na bek to nun da na lob sak ma hi mei gong ta ga ni pi ai jong nu te ni khong tak chiang nu nei lai te ong payun pe kichi ina tuani na akizang to na biakin pokhat akizang hi to ba kiza tak chiang ina nu anei no lo nu to adam no lo mi khem pe alung len ni akhitui aluang sak ni iluan sak ni por people khat hi the hi ei por pin to ran jang ngei lo yeman na ahoi ma ka son por pi hi to man taga khalai zong in mui sa khat pe pen amanung sang pen taga ka kep zo na kamui sa kum ni chin na kum thum chin na chi bang ki bol ngei lo hi hun bei sa alung leng dan ding nam tua bangina pasien zia le tong to ki makai na hi lo hi ilom le gual itate inute isang it le ngai te ong nu se tak chiang ina kum khat chin na pho na ki bol thei zel hi ki kham thei hi lo ina ai zong in pasien mi te sol tak pol na leitung mi te da bang na da kin achi kamal pen hun bei sa ong kai ding nun ta na pen khaji sunga ki makai na hi lo ina mai lama van tung ka tun dak chiang ka ta do ka ki muding ka pasal to ka ki muding ka si to ka ki muding pai sa mi siang no ten ong nga khi chia mai lam ong kai mai lam ong not sak nun ta na pen khaji de nun ta na chi ya adoption hun sunga ge ni ang aguk na pasien ta te a hilo zentel te in pasien ta te hi na inga na pen itulu bulpi hi nang le ke na hi muisa chin ai ke le ta suana chi gen pen tunia thu bulpu pen bang hiam chi le ei pen pasien ta te suwa the na din thu om het lo kim lai pasien ma men no gam dang mi te ong chi ui te zong ong chi pasien i tu huang sung om the het lo ding tua gam dang mi te ama sung pana piang a hi lo wa atuam ong koi mi te hina pi in ama ta tak ding da na ama gam lo ding awan tung nom na te khem to ma nga the na ding ama ta tak ama in kon sunga ong pom na to thu pen again no bulpi hi a doi man hi lai siang to adoption chi kamal doctrine lian ma khara ki ngai sun hi to pen thu khun tak lai siang no sunga busom ni le busagi om na sunga hebia tebek Israel Jesu khazi Jesu men nak tu pum khasian nga ve tua hebia tebek lai khak jok de om hi gen tenan hebia lai khak James pitamasani na zong masa khat ni thum chi te
เฮเบียมีเตบุลพูดเสด็จว่าเฮเบียคริสเตียนเตบุลพูดเสด็จว่ากิเกลฮียตัวเตสุงะฮี adoption จิกามาคิมุโลปะฮีบางทีก็คิมุยามจิเลโรมาเลียนขัดอันเอล sorry โรมาเลียนเกตอันเอลซอมเลงาโรมาเลียนเกตอันเอลซอมนี่เลทุมโรมาเลียนกวสอันเอลลีกาลติไลเสียงโนอัลเลียนงาซิมโซลอัลเลียนกุกนาจงหอยมาเอฟเอสไลเสียงโนเลียนงาอันเอลอัลเลียนขัดอันเอลงานาเตียฮี adoption กัมมาจิกิมุอินะตัวเต็งเป็นเซนเตลปอลปีฮิพัดยักฮีตัวเลเปสทุมนะเอ็นนี่นะมีหิงตังถูสุงะมีหิงตังถูอิจิตักเชียนลายสนุตังถูตัมโซลาหังอินะนี่นักเรียนนะสุงะบังเกินก็เฮียมจิเลฮิตานัมเบอร์ขนาดจงฮิปไปนะโมซีทุกคำอาลียโมซีทุกคำเข้มตุเป็นปัสเซียนทุกคำสมบานโมซีนะทวิลกิกนาจีนะอิสราเอลมินำกิวนาดิงอากามะกิมาไกนาเซียดิงอากิมาไกนาสุงะทุกคำโมซีทุกคำจักุกเลสอมเนี่ยทุมอมฮีตัวสุงะมวยซามีดังเตตาขัดเป็นตาดิงละดิงจีตัวอุปดีอมโลหีอมโลหินะอาฮีซงอินะกำลักฟังนาเลียนสอมเลสเกียนเอวเกียรติสอมเลขัดอิสิมตักเชียงอินะมีขัดินะนูปาขัดินะตาปาอันนี้เกษนนาเลอัตนูอินะตัวอามายกัมลวดดิ่งที่อมฮีอิสราเตงอินะโมอิสราบินามานูเมย์เป็นกิสิมโมฮิจีนะขัดเวสารมอนมามันงเกนเทียกิสิมโมเฮลโลฮีอามาวิดุงเซกิจะตักมาฮีโจมีเตตับภาษาในโลกเตเปลกิมายนะกินุงคิกสักินะจีบังอมเทฮีตัวหุ่นดงตัวดันอาจังขวบโปลขัดอมลายฮีคริสเตียนในว่างฮีไลเซนุกำลักวางนั่นเล่นสอมนี่เลยสักอย่างเดียวเกี่ยวสอมนะครับอิสิมดักเชียงนี่นะอามาอีสุงปนินะตาปาอันในโลตันูอันในเอามาเลตันูอินะตัวตันูเตอินะอากามลวดีฮีตัวดักเชียงนะตาปาในโลวินะตันูอันในเกเลซงอามาวกัมเป็นอามาวนาหัวยะเกณฑ์เท่นั้นนาอุปตาปานี่แหละทุมาพักวอลเลอสังกัมเท่นอากามลวดีฮีตัวดักเชียงนะแต่ภาษาขัดเด็กให้เจนนะไอ้เล่อามาตัวอาปาตัวกินไหนเป็นนี่นะอากำลัวดิ่งจีนะตัวไงนะอมินะไอ้ตรงมุยซาตัวเกสัยนะอมขลุ่ยไอ้ห่างตัวเป็นอิสราเอลไม่นำเต็งไงนะสงไอ้ฮีอียิปต์เต็งไงนะเร็วตักเชียงนะไปเขียนนาเลียนขัดนะอิสิมตักเชียงนะโมซิยงสัวนะทูเลโมซิอาเกมดิ่งนะฟาโรอิตานุยนะตัวโมซีนาวเงกเป็นอนุอินเซลโซนอนลวะหิมันนะโลสุงะตุยตายสักนะตัวฟาโรตันุอินะอามุตักเสียงนะเมลหอยสมะไม่นะฮิตังะตับเมลหอยมาตัวปานองเปียฮีปัสเซียนองเปียจีนลุงดำไม่นะตัวโมซีอหิดิงนาวเงกเป็นอาเกมดิ่งนะศิลาอันนี้อยู่อิสราเอลมีแต่อาศัพสักตักเสียงนะปัสเซียนนะเสียมนาหิดิงฮิเป็นอนุสัมขลียนี่นะอนุยนักเก็บสักฮีอียิปต์เองไงนะตาอันนี้กี่เล่ซงตาอันนี้โลหังมีตาขัดเป็นอามาตาบังดานี่นะบอลินะตัวเขตักเชียงนี่นะมุยซาจิเป็นอียิปต์เองไงนะนั่นอมคินีไลสนุสงะมองเปลี่ยนเชลียนซอมลีเล็กเกลเนลซอมนี่เลนี่เปลี่ยนเชลียนซอมนี่เล็กกว่าเนลลีซอมนี่เลนี่ซอมนี่เล็กกว่าซิมตักเชียงนี่นะเร็วเป็นอินลัวอุเป็นหินปีนะอาสังกัมเต็งเป็นอาปาหลังมาไก่ขายนะทุมานเราอากำตัดนะหางอินเร็วเป็นอีกัมลัวดิ้งเร็วเป็นอีทุพาเข้มเป็นจักรปินะโจเซฟตุงะพิอาฮีลำดังเปลมาต่อมุยซาบาฮิลวินะอามาอุนเอาซอมเนี่ยนี่อภานุเมฆขัดตัวซอมเนี่ยทุมอภาเป็นเอาเป็นอีกัมลัวทุพาดิ้งเข้มเป็นอาวายหอมเทบังอาวายหอมเราตักเสียงนี่นะอามาอีกัมอามาทุพาเป็นโจเซฟตุงะขินสักฮีตัวจังเกนี่เอสาไลเซนุอิซิมดักเชียงอินาเลียนนี่อันเอวสักที่สอนงายซิมดักเชียงอินาเอสาเป็นอันเอวตุงตะกะฮิเลกิโลมีตะกะอินะโมซีอุปริยะโมซีทุกคำจะกุกเลสอมเลทุมาอมโลเจนฮะไอ
อาจิโมมีเตเมย์กงตะกะมีเตอาเฮปีปัสยานี่นะโน้จงโน้สุงะเมย์กงตะกะจิโมมันเฮปีดึงจิอไม่มันินโมเดกายนะอาสังกัมไปตันูเอสตาเป็นอันเนวตุงปันเกมินะลุงเลงตะกายดะก่อยลอยนะอภิจินดงอินะหอยตักปัตตาอินกุมพิอสุอนาริงเจียงดงตัวอัตนูบังอาอมเอสตายนะอปโนทูดงเขียลโลไอมันนี่นะกำดังนังโงนะกุมพินูสวกโจฮีไลเซนุสุงอมโลขัดเฮลเนียอาลูสุโลเตนจงหอยตั้งงานอาลูสุยมาแล้วขนมง่ายกี่ดีแหละมั้งพม่าแล้วเอเวกาสวกตะกาถูกไงนี่มั้งตัวไรตะกา Chief of Justice อคิจี Supreme Court มีกัวอมฮีตัวสูงปานนี้นะอเลียนเป็น Chief of Justice ที่อมินะอามินเป็นจอห์นกลอเวนโรเบิร์ตส์จูเนียร์ฮีกุมสองกุกเล็กกุมกัวตุกุมินะพาอินะอามาหนูไปตาในโลฮีตาในโลไอ้มันนี่นะตาขัดมวยสายนะอันนี้น่าจงมวยสายมวยสายที่ตักจังอามาตาดิ่งอาลักเป็นขัดเบกละดิ่งที่อุปดิอมโลฮีลายเสียงโทซุงตะเลเลยตุงอุปดิตะเลนี่จงกิเลเททุมจงกิเลเท Brother Hans ก็ Multicultural Director อลุยปานจงก็เกณฑ์เคยสันเล่บังกลาเทศเตมวยสายเอซเวสต์ตุงเฮียฮักษณะน้ำตั้มพิกลตามาเลเซียอินเดียยังคงมุนเข้มเปปานินะฮักษณะตั้มพิทักอิทัวกิตักเจียงซเวสกำนวมตุงเฮียคริสเตียนอินกวนนวมสวกดินยันอินกวนหันเจียมเฮียตาอันนี้ขินสาจงมียังตามวยสายมีดังขันนาวปังคันอิตาดิลาแต่จากอิตาเตหอมทอนาฮิโลวินไอเกเลอิซีหอมทอนาฮิโลวินอิปัสสายหอมทอนาฮิโลวินอินูปะหอยตะกับกิทุกิมาอิตาเตโตกิทุกิมาเลตานั่นไอขิดหางอินซงอินละมาตะกะตักเตฮิตะเลอาทุกิมอินกวนสุงะปัตตะเทหิหังอิลุงซิมสวยกิโซเลอานาฮิโลมาทักกิเปียกนาฮิลเลนะเก็บบุญกลุงซิมสงะไม่หุ่นตูโจกุมลีกุมงากุมซอมจิตโตเลงกันกวนพินูบังตุงดิ้งนะจเวสะมาบานะซอมเทบังฮิดิ้งกันกวนนุพินูบังทุกิมิดิ้งจามอนสังควอลพิเตทุกิมบังเอเลมุยซาขัดเปอมากิปัดดิ้งกลุงซิมสงะอมฮีภาษาจงฮิเทนุเมยจงฮิเทอินกวนอิทุกิมเลกัจินามอขัดไปกิทุกิมนาตัวเบลเพียงโลเวมาต่อคริสเตียนอินกวนหอยขมังจังอิมัดดิ้งตัวเตตุนี่อิจอปิกิโลนตัวจงหอยมาฮีมวยซามีดังขัดอยู่อินเอาสงจงฮิเทตะกะตักเตจงฮิเทตัวเตปันตะอินะตาตักอินะอีโปรปีสงะบังจะเฮียมขัดกิสินเลงกลุงกุลมาฮีเปสลีนะตายตรงนี้นะเปสงานากัจินาเฮสโซเรงอิทุลูเล่หลายเสียงโทอีเกนนบบุลปีเป็นตาฮิโลกว่าเตฮิยมตากิสิมโลกว่าเตฮิยมกุมนาทัวจิตอมเอ็นสุกดิ่งฮีฮังอับราฮัมปันโมซีขังดงจิตเจ็ดอิงนะไล่เสียงโดกัมมาลาเบลอาดัมขังปันโมซีขังดงจิฮีรอมอเลียนงาอันเอลซอมเลลีนาสุงะอายังตุนีนะอิสราเอลสูดองปันเขียนไกมันนะอับราฮัมปันนะโมซีขังดงอินะอากิสัตเคียโอลิฟเฮียงอากิจิเตเป็นกว่าเตยมจิเลอิสราเอลมีนำโลเข้มเปลมาเป็นโอลิฟเฮียงอากิสัตเคียโอลิฟเฮียงเซนเทลเตกจีฮีโรมเลียนเก็ตซอมเลงาซอมเลขับปันซอมนิลีเจียงตัวนั้นไอ้บังซาตะกินะอีหาวกิซานุนตักนวมกิซาต่างเทกิซาอายังนังเล่เกยเป็นตาตักฮิโลเฮียงไปเสียนองมูนาองห่วมตักโลฮีเกนสุกลายสมพนี่
Gentiles mi akichi Gentiles akhiat na bang hiam chile minam te namdang te chinai kwage na Jews akichi Israel mi te na Israel mi lo te ongen na ui ongmu na u hi Gentiles akichi nakle Israel mi lo khem pe uma minam dang te akile namdang mi te gamdang mi te polam mi te china hi so tak polu ne visalai sino lian ni ne som pan som le ni a hoi tak na ge ni na no te pen polam mi na hi u a chi hi mun danga zong omin te gen zuk sok lai zom phot le hang thu kham nei lo te ong ki chi hi agent te pen thu kham nei lo te dan nei lo te nek le dona dan nei lo ni le kha a zong dan nei lo te ong ki chi phadiak hi adakin pasianina Israel mi te thu kham apiak ma ina Israel mi ten zong amau dan chi te nei tak tak thei lo hi anei ton tungu up na tua pen manghiam chile anung ta pasian khat bekomina leitung wan tung apiang sak ama to pa pasian khat bekomi chi pen Adam Enoch Noah Abraham Isaac Jacob atakhem pu tele Moses so hun chiang dong anung ta pasian khat bekomin tua pasian pen ei teng bor sak apiang sak pasian chi tua teu tawina tua lo bong dan dang khat jong anei nei lo wa khat bek bek aneu pen mangyam chile vuna na bek na neu hi vuna na bek nei na Moses masya Abraham panina Moses jam pen kum zali wal kum zanga bangwal ring hi asaltan sung bek bek kum zali le kum som tum kisina Abraham panina hile to da nong hi ding hi toy manina hi kum zali kum zanga Abraham panina Moses khang chianga Sinai mual chianga vuna chi sim lo pasalte vuna chi sim lo Israel mina dan kha jong nei lo hi adanu zong zom thei lo ina zong lem salo hi toy manina van tung panina nisimina mana ki hia ai zong in hi Israel mi te Moses tung again pasian gen hi na Egypt tol nga khun khat vei bek ma jong nei lo hi tak chiang ina bang nia tol nga ding bang ni chiang an ni khat ni pan ni kuk sung pen mana na tom dingwa an ni sagi ni pen mana ong kinon lo ding hi toy manina ni sagi ni sabat ni na nek tang ding pen ni kuk ni nan tom ding chi na ngei na ni le kha dan te pen Moses tung ton pepan tua masya sabat tang chi bang om ngei lo hi pasien bekina niguk sung na sem ani sakini sabat tangi pasien thukim pia hun phai nga ale mai kalmo mai kha panina sabat to ke sai iten tan zom ne yang hi kha thui zo khip chiang toile hi thu kham nei lo akichi thuk vuna na le sabat atang lo minam ezentel te pen dan nei lo ngei na nei lo chi hi si san nek le nek lo vai to ki sai na sia ful sia kam kham kapok na kom gen leng gospel pai lai na ki thuwa ngei na lam kala to dan holim khom na kanei na bo bang gen yam chi le lai siang no sunga sina ne ken sina nek bol anun tak na to ne khom na hi man to pen hoi lo hi chik zet hoi lo hi toy manina si bosakun la toy le anun tak na to ne khom lo na hu chiang na siang hi chi akhiat na pen to hun lai takina ni dang hun la ina dan kinai lo ina sa khong ama taku chiang asa sinai lo pipi adek pan asi ki don hi anun ta na to ki don khomai manina tua dan pasianin de lo hi ei isinek dan NC anung ta sine non lo hiang dei tak gowina angoi khong thalin huan min sedina anun ta na sikinin to chiang ai nek pen siang thoi sia fuli hil chian da ni man zong che khang man lo zong che khang in akhwak do tai sai ka gen no pen sin nek la nek lo hi keina ei zemtel mi te dan nei lo chi a hi manina
ปีตายนะมังมูฮีโซตักเลียนสมนะอามังมูนะวันตุงปนินะกิวลีอันนี้อาสุงาสนามจินสัเสียงโทโลอันนำจินอามายกิเขียดสุกินะอากิเขียดตักเชียนอาเวกินโกวินลานเนอินจีนะปีตาตุงะปัสเซียนโซลฮีปีตามังจียมจีเลเกยกันเนวตุงะกิปนินะอาเสียงโลขัดเวเบกกันเนเกฮีจีอาลงปัสเซียนมังจียมจีเลปัสเซียนินเสียงฮีอาจิตเสียงฮีอาจิคิดจังนะอามังมุนะมันฮีอาเกนนมนาบังเจนเทลมีเตคอนเนลสเตนควันเตอเปียนทักนาดิ่งเลตัวเตอินซุงะเซอุสมีเตนะเจนเทลเตอินซุงว่าไปเทโลหินาปีนะปัสเซียนลุงน้ำนะทุบจึงต่างคนอาโซดักเชียงน่าไปดีงะฮีปัสเซียนินอาซับสามีเตตัวลุงยังเกนอาจินะอาฮิมันนะตัวมังมุยก็เกนนบังเซอุสเตเสียงทวีด้านเรื่องไงนะหอยตักอันนี้เตกอีนะไอเจนเทลเตอกิจีเนกเลโดนไว้ไอจงอินเบียกนัทูนาขัดไปว่าด้านในโลมีแต่เฮียงจีกาลติไลสโนเลียนเนี่ยแนวซ้อมเลยงาซ้อมนี่เลยขัดนะ again พาไปเฮียง next page ข้าเสียงเราห่างอินปัสยันตาตักอิสุอนาเป็น adoption กิจีฮีมุยซาชีนไอคิเลปัสยันตาอิสุอนาจิกัมมัลไล่เสียงโททุกุนตะกงาเวเบกโรมาเลียนญาติซ้อมงาซ้อมนี่เลยทูมาเลียนกว่าซ้ออันเนวลีกาลติไลสโนเลียนลีอันเนวกุกเอเฟซาเลียนงาอันเนวงานาฮิมุนงาเบกอากิเกลนะอเวกเข้มปนิสเกนฮิเลหังเอเจนเทลมีเตปัสยันตาเตจินาห่วงสุงะเอาเม็ดเหลาคิมไลเจสุนอามาสีนาโตสิงลามเตตัวสีนาโตบังจิสีสิสันตงตันเขียนตุยตงตันเขียนขาตงกันองตันเขียนจีน่านุ่งเขียนเขียนเจ้าเพียงตัวสีตุยขาตองตัดเขียนนาโตสิงลามเตตัวสีไหลตะกินบังจีเบียกอินปีสุงากิเดดันนาเสียงโทเป็นมุนเล่เสียงโทเป็นกิกาลกิเดดันนาปวนปีอาคุงปนโตดงนะกิสุตาทีเจนเทลมีเตเลเจนเทลโลเตกิเดดันนาเจสุอิตัดเขียนนาหางนะโปลนี่เตโปลขัดองสุอาฮีโปลนี่เตโปลขัดองสุอานาฮิปานินะอิวเลอิสานเทเลไออามาตาตักอสวกดิ่งฮิปานินตัวเจสุองสีนายนะอามาตาตักองสุปะนายโลฮีโรมาเลียนกันเนลซอมเนงาซอมเนกหอยตักอิสิมตักเชียงนะตัวอามาฮัสยังทวินอามาอิสุงะองภูมิดักเชียงก็เลยที่ไลน์สโนเลียนทุบเนลซอมเลกุซอมเลเกนสินดักเชียงนะตัวเจสุขจิสุงะอีกภูมิดักเชียงนะอามาอิสิลฮีตัวเจสุขจิสุงะกิภูมินาชีเป็นโรมเลียนกุกันเนลทุมลีนาสุงะอามาตัวสีคมนากิวุยคมนาตัวกิคมนาฮีโนเตนนักกิตุยภูมิตะกูเชียงอินอามาตัวสีคอมินกิวุยคอมินทกิคอมนิวฮีตัวกิตุยภูมินาเป็นเจสุมินตัวกิตุยภูมินาเป็นบางทีเกณฑ์เฮียมจิเลนูเมย์อมเล่าปัสสาวะอมเล่าเจนเทลอมเล่าเจนเทลจิวส์อมเล่าศิลาอมเล่าตัวอมเล่าวินะมีเข้มเปลมีน้ำเด็กฮิโลวินนูเมย์ปัสสาวะองเดย์ดันโมสิทุขามตัวอักิเลงาดาปัสเซียนอามาทุกุนทักองโบสักนาฮิอายุบนาเบกฮิโลวินะอีกตุยภูมินาตักินนูเมย์เลปัสสาวะกิเลดันนาองเบสักนาฮิตัวปามินธนาตั้งตาเฮฮาเลลูยาออฟฟิศน่าเสพนักกิเดียดันนาอมฮีอาเซียมโลเตอาเซียมนาบังกิจังฮีอาเซียมโลเตอาเซียมโลนาบังกิจังฮีนูเมย์ออฟฟิศอมเนี่ยภาษาออฟฟิศอมฮีออฟฟิศกิเดียดันฮีอาหารเตหาดอาหารโลเตอาหารโลฮิเลลีอายังเปลี่ยนทั้งนากุบเขียนนักกิเดียดันนามโลวีมีวมมีกางมีฮาวมีจงนูเมย์ภาษาเซนเทลจิวส์กิเดียดันนามโลวีข้าเวฮิไลส์นกเกนตักเชียนออฟฟิศไว้โตอาเกนคอมอมิตัวตกใส่โลวีข้าจีวุนานาจีนะอิสราเอลมีแต่ภาษาเจ็บเตนาเป็นวุนานและสบัดฮี
ไอ้ตรงขจีฟุนานาเป็นตักสฟุนานาฮิโลวินโนเตนักตีภูมิตักอุเชียงตัวเป็นขจีฟุนานาฮีตักสฟุนานาตุกิบังโลจีนักโคลเซลายเสียงตัวเลียนนี่อันนี้ซ้อมเลยขัดซ้อมเลยนี่นาสุงกิโมฮีขจีฟุนานามินำเดย์นาอมโลฮีตัวขจีฟุนานาอ่างขิงเตข้าเสียงโจเนเตข้าเสียงงาเตมันนะปัสเซียนตาตักฮีปัสเซียน adopted ปัสเซียนองมุยซาฮีนะอามาตาไอโลคิมไลทุกคนเฮปีนะทุกคนห่างนะอามาตาองสัวตัวข้าเสียงโดยสุงข้าเสียงโดยอามาข้าเสียงองาเตอินะเจซูเป็นอาบา father อาบาจิตักจังป้าตาเตเพียนน่ะเป็นขัดเบ็กก็มาตัวเป็นป้าเตห่างฮีนูเตห่างฮิมาซาโลฮีป้าอินะนูอมปีขิดักเชียงอินะตัวอมปีนะปัสเซียนินมีหิงสวกสักินตัวห่างส่วนในขากอเพียงฮีตัวมาบังขาซีฮิขานุนตักนาจงอิสุงะข้าเสียงอมขิตาคิปันนะตัวอิสุงะขาเป็นลุงดำล้มาไอตัวลุงดำเขาไม่มันนะตัวอิสุงะข้าเสียงเท่านั้นเจสุเป็นป้าองค์จีสักเทฮีตัวปามินธนาตั้งตาเฮนาสุงะกสุงะข้าเสียงเท่านั้นเจสุเป็นอิตันป้าหินอีกุมป้าหินะตัวเจสุเป็นป้าโอเกี่ยกับเพียนนะกับป้าหิกับ offspring เกี่ยกับส่วนนะฮิกันุนตังนะองค์กิปันสักเป็นเจสุยอามังตัดเขียนไหนจะอิสุงะข้าเสียงทวินเจสุเป็นป้าองค์จีสักเละนาสุงะข้าเสียงอมตักฮิจีนาฮิอานังเป็นตัวคิดตักเสียง adopted sons and daughters กิปันฮิตาตักตรงกิโลนะตาดิ้งองค์กิบสักกิปันฮิหังตัวดิ้งองค์กิบสักทุพาองค์เปียอามาตังสัวเจสุอิปัสยานินะมินทนาปาตนาเข้มตั้งตาเฮง Praise and worship เตขุดเป็ดนาโตหมวกเจนี่ Hallelujah. Unpang asa ibig Yesu pasem mitana nga tahen. Kalalian tumanel som ni le khat som ni le nga. Ai zongin kapok gyau tu khadin lamen na khadhong nei thei sakhi. Abei thelo to bang in na le happy na ki zom pai suak hia. Jing ni suak bangin thak suak ton tunga. Ni hong suak pel mo ma to akibang ahi hi. To pal lo ngang nei dang nei lo ka hi manin. Ama tung peka lamen na kanehi ama mi tari to pa hoi hi hallelujah tunina san khomial sunga lungsin lungkham na omma le to pan ei tari siang gel sangelo hi hallelujah imu thu te izak thu te ilun ta na te thanem na tampi ta kompial song in jesu suanin na lungdam veve ringi hallelujah na mai tai veve ringi hallelujah hallelujah tuan tau mapat kom ringi hallelujah sa kwa mial sung nong kem manin tuan takin kay muhi Jing sang thoin ka khang lo sia la men na thang nong qua Jing sang tung in nong lung tham sa sin vai nong hom sa hi sun ton tung song nong kem man to pa kalung dam hi kalung dam hallelujah kalung dam Panong iti, hallelujah. Topatinong happy man. Kalungdam siji leleng, hallelujah. Nong kiasa tupatihang, nongdam to biak-biak, nanang kong pia topa. Lung sinale,
miang su lo ke manin lo ka ken kai mo sin sang thoin ka khan lo sia amen hallelujah no hong sa he su tong tu so lo ke tong pa lung dam lo hallelujah ka lung dam na tong pa su hi ka lung dam tong pa ke no ngit pa ni ka lung dam lo tong pa ke no happy tong pa happy na ki ching hi hallelujah ka lung dam nong piak sa chu pa te ha lung dam ko pia na na kong pia lung sin na le hallelujah lung sin na le sana lung le bang ong tuam zel ha ka lung dam hun ka chi dam hun sim so lo dam so e ka tua tu te ki tu ina luang zel dia tao ba kia la te siam nei lo hi hey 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 wow hallelujah ka lung dam hi dam ba hallelujah ka lung dam tao ba ke no mi ka lung dam lo hallelujah hey hallelujah nong piak thua da ki ching lo hi ka lung dam lo hi hallelujah tao ba ke no mi ma ni ka lung dam lo tao ba ke no happy ma amen hallelujah ka lung dam nong piak sa chu pa te ha lung dam ko pia lung dam ko khom din ni hallelujah sangat de lung dam ko khom sia di ya oh hallelujah hallelujah tao ba ka lung dam hallelujah nong piak sa chu pa te ko dari ki ching lo hi tao ba hallelujah hey ha praise you hallelujah tao ba ka lung dam lo hi lung dam lo hallelujah oh praise praise hallelujah sana lung bang om tuam zel ha kanung tamun ka chi dam hun sim so lo dam so ka tua tu te so lo wi ka no zel ha na te sia om ni lung dam na khat ve lai
biak biak na nang kong biak to pa khát về lại cả lung đam to pa phát không lại ni lung đam to pa ke nong ik mani cả lung đam lúa mạ mai to pa đam lúa to pa ke nong happy ma cả lung đam lúa Giêsu cả to pa hallelujah nong biak sa chupa deha nong dam ko biak biak na nang kong biak nong dam ko biak biak to pa nang piong hallelujah nong dam ko biak biak na nang kong biak to pa ong in kun bang ni to pa pa to sha sha hallelujah sang suy lý nong happy na hong phong tàu hi suy lý xoa ba cây nong đi na
like a man. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. We can cheer it down, we can take it all, we can cheer it like a Lord. Amen, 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 take it all. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. We can cheer it all, we can cheer it loud, we can do it like a Lord. We can take it all, amen, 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 amen. I can take it long and long. Hallelujah, Zion, amen, amen. Hey ho, hey ha, we can cheer it all, we can cheer it like a Lord. Amen, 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 amen. I can take it loud, I can cheer it low, I can cheer it, take it all. We can cheer it all, we can cheer it low, we can take it long and long. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Take it long and like a mouth. Hallelujah, amen, amen, amen. I can take it like a mouth. Amen, amen. Hey, we can cheer it, amen, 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 amen. I can take it long and like a mouth. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. Hey ho, hey ha, hey, we can cheer it long, we can do it like a longer mouth. Hallelujah, Zion, amen, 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 like a Lord. I can cheer it long and like a mouth. Hallelujah, Zion, amen. I can cheer it long and mouth. I can take it mouth. Hallelujah, Zion, amen. Hey ho, hey ha, I can cheer it like a long and mouth. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. Hey ha, we can cheer it like a long and mouth. I can take it long and like a mouth. Hallelujah, Zion, amen. I can cheer it low. Hallelujah, Zion, hey ho, hey ha, I can cheer it like a long, we can cheer it like a long and mouth. Hallelujah, Zion, amen, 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 hey ho, hey, amen, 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 I can take and dig along and like a mouth. Amen, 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 amen. I can take it long, I can take it all, I can cheer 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 it, take it all, I can cheer it long, I can cheer it light, I can take it back along the mouth. Hallelujah, Zion, amen, I can cheer it all, I can cheer it all, hey ho, hey ha, I can cheer it long, I can cheer it all, I can cheer it long, I can cheer it long, amen, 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 I can cheer it long the mouth. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen.
Zion, amen. Hallelujah, Zion, turning on. Hitting like a mighty law. Amen, amen, amen. Hey, hey, hallelujah. Hey, ha, ha. Hey, kitchen, mighty, mighty, mighty. Amen, digging long like a man. Hallelujah, Zion, amen, amen. Amen, chicken, mighty, more. Hey, kitchen, long a man. Hey, kitchen, like a long a man. Hallelujah, Zion, amen, amen. Hey, kitchen, mighty, long. Hallelujah, amen, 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 amen. Amen, amen, amen. Hey, ha, ha. Hey, ha, hey, ha. Hey, kitchen, ha. Digging long a man. Hey, can dig it long like a man. Amen, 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 amen. I can check it long a man. Hallelujah, Zion, amen, amen. Hey, ha, hallelujah, hallelujah. Ha, ha, ha. Hey, ha, ha. We can cheat it, like a man. Amen, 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 amen. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Amen, I can make it long. I can check it, man. Amen, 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 amen. Amen, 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 amen. Amen, check it long, man. Amen, dig it, make it, man. I can cheat it long, make it long. Hallelujah, Zion, amen, amen. Hey, amen, David, dig it long, make it long. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Hey, ha, ha, we can cheat it like a long, man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can make it long. I can take it long, man. I can take it, man. Amen, take it long. I can take it long, man. I can need it long, man. Hey, ho, ha, ha. Amen, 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 amen. I can take it like a long, man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take it long, man. Amen, amen, amen. Hey, ha, ha. Amen, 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 amen. Amen, digging, digging, make it long, man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take it long, man. Hey, ho, ha. I can take it, dig it long, man. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, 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 man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take it long, man. Hallelujah, Zion, amen, amen. Amen, amen, amen. Hey, ho, ha. I can do it like a long, man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take it long like a man. I can cheat it, I can cheat it long. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Ha, ha, ha. I can do it like long. Amen, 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 amen. I can take it long, man. Amen, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, Lord. We can treat it like a long man. Hallelujah, Zion, amen. Amen, amen, amen. I can treat it like a man. We can do it like a man. Amen, amen, amen. Hallelujah, Zion, amen. Hey, ho. I can treat it like long. I can treat it like a long man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take a long man. Hallelujah, Zion, amen. Amen, dig it, ma. Amen, amen. Hey, ha, ha. I can treat it like long. I can treat it long. I can treat it like a long man. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. I can chop, I can chop, I can treat it long. I can do it long like a man. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Hey, ho, ha. I can treat it like a long man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take it long, man. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can treat it long. Hey, ha, ha. Zion, amen, amen. I can do it long like a man. Hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Ha, ha, ha. Hey, ha, ha. I can treat it long like a man. Hallelujah, Zion, amen, amen. Amen, take it, make it long. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can take it, make it long. I can treat it like a long man. Amen, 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 amen. Amen, take it, my brother. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. Amen, dig it, my brother. Hey, ha, ha. Hallelujah, Zion. I can do it like a long man. Amen, amen, amen.
Zion, amen, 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 amen. I can did it long, I can take it like a long man. Amen, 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 hallelujah, Zion, amen, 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 amen. Hey ho, Zion, amen, I can did it long like a man. Hallelujah, Zion, amen, I can take it long man. Hallelujah, Zion, amen, amen, hey ho. Take a long amount, hallelujah, Zion, amen, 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 hey ho, he can do it long, he can treat it like love, he can treat it like a long amount, amen, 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 hallelujah, Zion, amen, I can take it long, I can treat it tall, I can treat it like love, hallelujah, Zion, hey ho, we can treat it like a long amount, amen, amen, amen. Amen, digging low, amen, digging ma. Hallelujah, Zion, amen, now. He can cheat it like, he can cheat it low, he can cheat it ma. Hallelujah, Zion, amen, amen. Ha, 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 ha. He can cheat it like a long ma. Amen, digging like a long ma. Amen, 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 amen. I can take a long ma. Hallelujah, Zion, amen. Hallelujah, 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 amen, amen. We can cheat it like a long amen, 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 I can take it long hallelujah, Zion, amen, I can take it long amen, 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 I can take it long I can cheat it, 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 I can cheat it long, I can cheat it, I can cheat it, hey ha ha, I can do it, I can take a mic along the mark, I can cheat it, I can take, hey ho ha ha, amen, amen, I can cheat it long the mark, I can cheat it, I can cheat it, hey ho ha, hey ha ha, hallelujah, amen, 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 I can cheat it like a long mark, amen, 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 amen. We can cheat in my mind, we can cheat in the time, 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 we can cheat in the life. Hallelujah, amen, amen. We can cheat in the time, we can cheat in the time, we can cheat in the time, we can talk, we can cheat in time, we can cheat in the time, we ha ha, we can cheat it long ma, we can cheat it long, I'm can cheat it long ma, we can cheat it talk, hey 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 ho ha, we can cheat it talk, hallelujah, amen, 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 I can cheat it long, we can cheat it the mind, hey ha ha, we can cheat it like long, we can cheat it down, we can cheat it long, we can cheat it ma, we can cheat it long, we can cheat it long, we can cheat it the mind, we can cheat it take it long, we can cheat it take it long, we can take it make it long, we can cheat it long, we can cheat it long ma, we can cheat it long, we can cheat it long, hallelujah, Zion, amen, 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 ha ha ha, hey ha ha, we can cheat it long, we can cheat it long, we can cheat it long, amen, take it long, we can cheat it long, hey ha ha, hey ha ha, we can cheat it long, we can do it long and down, we can cheat it long, we can cheat it long, we can cheat it long, we can cheat it ma, we can cheat it long, hey ha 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 ha, hey ha ha, we cheat it long, hey cheat it long, hey cheat it long, hey cheat it, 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 hey cheat it long, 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 hey cheat
chitty chitty chop, hey chitty chop, hey chitty chitty chop, hey chitty chop, hey chitty chitty chop, hey chitty chop, hey chitty chitty chop, chitty chitty chop, hey chitty chitty chop, hey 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 chitty chop. Hey chitty chitty chop, hey chitty chop, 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 hey chitty chop, hey chitty chop, hey chitty chitty chop. Chitty chop, hey chitty chop, chitty chitty chop, hey chitty chitty chop, chitty chop, and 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 chitty long, and chitty chop, and chitty long, and chitty chai long, and shake and shake and chai long, and shake and shake and chai chop, and shake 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 and shake chop, and shake and shake and chai chop, and shake and shake and chai chop, and shake and shake and chai long, hey chai chop, and shake chop, and shake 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 and chai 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 chop, and chitty chitty chai and chai chop, and chitty chitty chai and chai chop, and chai and chai and chop, hey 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 and chai and chai and chop. I can take and take and talk. I'm in love and time and now. I'm in take and take and long. I can take and take and talk. Hey ho, ho, hey can talk. Hey can take and talk. We can take and talk. Hey can take and talk. Hey can talk. Hey can talk. Hey, hey ho, ho. Hey can take and talk. Hey can take and talk. Hey can take and talk. I'm in now. Hey can take and talk, hey can cheat it talk, hey can cheat it talk, hey can take and talk. I'm in love, hey, hey can cheat it talk, hey can take and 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 talk, they can take and talk, they can take and take and talk, they can take and talk. I'm in love, I'm in love, I'm in love. Hey can cheat it talk, hey can cheat it talk, hey can cheat it talk, hey can cheat it talk. Hey ho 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 ho, hey can cheat it talk, hey can cheat it talk, can talk. I'm in, hey can cheat it like a man, I'm in taking like a man. Hallelujah, I'm in. Hey ho ho, hey can cheat it like a man. I'm in taking, I'm in taking long and long. Hallelujah, I'm in now. I can take long, I can mark. I'm in now. I can take and talk. I'm in taking like a man. I'm in now.
Take
Take it, make it, take it,
light. Let it get dig and dig and see and dig and lick. Let it get dig and dig and see and dig and so. I can make and dig and suck and die. I can make and dig and see and dig and so. Amen. Take it, Lord. Hallelujah. Take it, Lord. Take it, take it, Lord. Hallelujah. Zion. Amen. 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 We can see it like it, Lord. Hallelujah. Zion. Amen. I can bike and dig and take and dig and so. I can take it, make it, take it, take it, like it, make it, make it, take it, make it, make it, make it, take it, take it, so. Let it get take it, take it, take it, let it get take it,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  so. Let it get take it, take it, so. Let it let it get take it, take it, say. Let it get take it, take it, say. Let it get take it, take it, take it. Let it get take it, take it, take it, take it. Let it get take it, take it, take it, say. Let it get take it, like it, take it, take it. Let it get take it, take it, take it, say. they can take it, take it, talk. They can take it, take it, talk. They can take it, talk. They can take it, look and back. They can take it, look and back. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. Hey, ha, ha. They can take it, like it, look and back. Hallelujah, Zion, amen, I can take it, like it, look. I can take it, look and back. Hallelujah, Zion, amen, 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 amen. They can take it, look and back. They can take it, make it, hallelujah, Zion, amen, amen, amen. Amen, take it, like it, look and back. Hallelujah, Zion, amen. Amen, take it, make it, look. I can take it, my. They can do it, look. Hallelujah, Zion. Hey, ho, ho. They can take it, like it, look and back. Amen, amen, take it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 . Let it get take it, make it, take it, take it. Let it get make it, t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 ake it. Let it get take it, take it, make it, take it. Let it get take it, take it, so. Let it get make it, take it, make it, take it, take it. Let it get make it, make it, so. Hallelujah, Zion, amen. Hallelujah, Zion. Ha, ha. We didn't try like and try long. I can try my. I can try can long and my. Hallelujah, Zion, amen. Hallelujah, Zion, amen, amen. I can try can my mind. I can try talk. I can try long. Hallelujah, Zion, amen, amen. Amen, amen, amen. Amen, amen. Amen, amen, amen. Can try long. Zion, Zion, amen, amen. Hallelujah, amen, amen. Hallelujah, Zion, amen. Hallelujah, amen, amen, amen. Ibigay ito ba ito, lunam ko kami tungin, komsya. Hallelujah, hallelujah. Dai. Ito pa, lunam ko namin pata. Mintan na kayo sa supasyan ng may tahin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
โอ้ได้ฮาเลลูยาอาเมนอาเมนอาเมนเฮ้ยหาตัวปากลูกดำมินธนาเตนังไม่สุดนะโอ้โซนาเตนังไม่สุดโอ้ดีได้กะลุงดำตัวปากน้องเอ็นมันดินกะลุงดำลัวกะลุงดำลัวตัวปากน้องเฮปีมากะลุงดำตัวลุงดำก็เบียกเปียนานังกงเปียอีกคนเตลามตัวอินกะลุงดำตัวปะฮาเลลูยากะลุงดำโอปาเกนงเอ็ดมันนินกะลุงดำลัวตัวปาเกนงเฮปีมากะลุงดำนงเปียกสัตุปาเตหาลุงดำโกเบียกเปียนานังกงเปียลุงซิมเข้มเปลี่ยนใครเป็นพันคมลายนี้กะลุงดำฮาเลลูยากะลุงดำตัวปาเกนงเงินมันนินกะลุงดำลัวตัวปาเกนงเฮปีมากะลุงดำลุงดำโกเบียกเปียนานังกงเปียขัดเวลาฮาเลลูยากะลุงดำฮาเลลูยาโอ้ตัวปากเกนงเฮปีมาดำลุงเปียกสะทุปาลุงดำโกเบียกเปียนานังกงเปียโตปานวงไปทุ่งไอ้ดงบักไก่สวกดิ่งขาดอมเจียมันในนาเสียเต้นนวงไปอาบสวกเนี่ยนี่นะเกคงpulang no pahit de pen tu jing sangena pasien to ka ke hoa ka ke ho khit jang na pasien in bang ho pi hem chile tel takina ong za sakina to ong zak sak bet ma ong gending Israel gama mei gong nu mei tampi takom ma tale zeravet khwa mei gong nu kyang beka Eliza pai hi china Eliza in thupa pi na to khit jang na Israel gama mi phak tampi takom ma tale naman tung beka Elisa pai hi china tua kamal pentil ta kanong ja sakena ke jong bangdan hiam to pa bangdan hiam ken ka gen nan ding the ken ka chile na u khanun la na anga mi ten dam na nga ina lung kham sin kham na athuak mi te gen jai hak san na lung kham na thuak chimo beidonga ada akam mi te tunga dam na thupa ding hi china tu ni na to panong gen sakhi hallelujah to hi manina isiam pi te na sathaung ni din na sat na ane mi te na to ilang na kalepen lo mi te tunga pasenin na sem ngei lo ina to pa ni su lei tunga abak lain jong mi te tung beka na sem zelina na dam nom hiam china na dong tang na adam nom achang dam na pepanina to ai manina nang na ublowin pen dam na tung lo din hi to ai manina nang na ubalen na na za pen dam na impon suma tung din hi hallelujah to ai manina ya isiate nong makai dinga isiam pite isiaten satha dinga lunggut na dam na tak sadam na khadam na dam lok na tuam anei khem pok ten idam na inat na longin adam nom mi te khuk din ina siaten hilai mun santak khuk din nge ngai na siaten thupa ong peding ina keima ma jong om hi mo keima ma jong nat na ne to kan na ma long ina inat na tek ilung kham sin kham na tek long ina
ตัวปันฮิตุงตัวนี่นะชุพางเป็นหวมดำนะชุพางเป็นหวมจีนะตูจิงสังนะกิสวงปีนะถูกกังเกลเป็นตัวปันอาโอเป็นกิเตลตะกินตัวเตงงจะสักหิมันนะลายเสียงโทอาโอจะมาใส่นะตัวคิดจังอาโอก็จะคิดจังนะลายเสียงโทก็กันนาเลยเป็นลูกาทุเจียมลุยสุงะจงอมินาฮิจงนะฮิลูกาสุงะตัวกำมัลเลียนเป็นลูกาเลียนลีนาอันเอวสอมนี่เลลีปันสิมสุกเล็กนั่นนะอมินาเกียลปีอตุนนาเตมเตอิสราเอลก็มาตั้มปีมุนตั้มปีตะกะเกียลปีตุงอฮิจงนะเจเรเวตกัวไม่กงนูเขียงเบกะเอลิซาเป็นทุพาเปดิงากิโซลฮีตัวมันนี่นะตัวตั้งถูเป็นอากามากังะมาสักินะอาโอกังะมาสักินะลายเสียงโทสุงะภาษานี่นะฮิลูกาเลียนลีนาสุงมอสอมนิลีสุงปันซิมสุกเล็กสอมนิเล็กเกียรสุงของเกกาลสมตั้งองเกนะฮิมันนี่นะฮิกัมมัลเป็นเสียเตนงจังดิงฮิจิเสียเตอาพิหังลงดำฮาเลลูยาฮาเลลูยาอิโตปามินทนางาตาเฮนภาษานี่ไอ้ยินมีเตเบกโฮปีดำนาเปียกสักนวมนมมีเตเบกจัสสักฮีมุนเข้มเปวจัสสักโลฮีอตอนตุงซงองโฮปีคนโลฮีอากิสับคนองโฮปีอันบันองดำสังนมไอ้ยินอัตาเตทุพางเปียกนมมันฮีตัวมันอินตูนี่นะฮิไลเสียงโทเตซิมินาลูกาเลียนลีโมลูกาเลียนเอลซอมนี่เลทุมซิมนิงเจสุนมาเตกียงะจะตัวบางป้าโอนังเล่นังกิดำสักินนักขันเขียนนะกาเป็นนำอหิอานาฮิกะซาเตอุฮิลายะจงหงฮิดีอินจีอินฮิเป่านักโตน้องปุลเตกดิอุอหิฮิจีเลจวงสุงาจงซิมเบนิงเจสุนตัวป้ามัวตัวมุนะตัวบังอินสอดเวปีตักลุมฮีจีเทอินอากิยังะปายานาดำนวมเฮียมจีนอดงฮีอิสิมเกียรปัสยันคำมัลโตปันดำนางอิสักตาเฮนตุนินเสียเตจะเสียคูไปจงเสียไม่เกลัยจงอินาเสียทางไอจงอินาสท้าวนิลนาโตป้าหูปีนาตุงตอนินในดิ้งจำอูดแคมเปคูดินนะโตป้าซาตังนันคูดินไปเทดินองค์กิฮาลุนลาอดัมนวมแคมเปไปดิ้งเฮียไปงำโลจีโลมจีบังอมโลดิ้งฮีina atat keila tabang bangina lako siateng ina alem tengina thunge sangna sathau ni thunge sangna kong nei dingwa tua dung zui na atom na thunge na to atom nung pen to khum na nei ni tuni alem thei bang bangina itat keile jong tun na te anaki wal na khuk din pheun la alem bangin kong pai di hiung thunge nang ki pan pa ding sathau siateng ina alembeng bang ina thauzu nang nei di hu na ki apun la to pa kya nga dam nuameng chileng to pan ong dam sakhi kadam nuami chi to pa kamal to pan de hi toy manin thungen na ki pan panung to pan dam na ong pe ding hi mi khem pe dam na pe nuam jesu hi au mi te tunga nu hi nun tang na pe nuam jesu tunin to pan na khem pe sem the hi na khem pe sem the hi tunin na na te lohin ong khoi te ke zong in nangum na dam de hi to pa dam nuaming to pa ong i thi e te ong i thi to pa ong i thi to pa ong i thi tunin lam dang na sem na muri kya pasien khasyang thona sem don ong lo hi bua la ki lok lai takin akhidi akha te dam hi tunin bual hi lo hi nang ma na hi na lung simi nang na san le nang adi hi nang na san le nang ada hi besaida bual kum khat ni khat be ni be kilo hi tunin to ba khasyang tho ton tun kilo hi pasien khasyang tho ton tun ong lo hi pasien khasyang tho in aton tun ong lo hi kum khat be kilo in nisim hi set kan simin kilo hi tunin to pandam nang pia hi hallelujah to pa oh hallelujah to pa tunin ahit na tate tunga dang ban
Akizut kalom hiya amda kun lam ngamun akizut kinte tut nanuam takina na payon la kizut ai lo teng nam lai mo ngesat kizut kim di hyang chi tua jaisu min to pula khangai sia te khat inong jun na le az kizut khalo teng hilaya am pai layun ena thungen na khat ko sia ten ban na job sak lai di hi Hallelujah, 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 Yeshua. Oh, the Lord is Amen, amen. Hallelujah. Ivekin ding to na to pa min to gorzon na hallelujah sagi ve ching ai ngai phot nie le khani thum hallelujah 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 hu ben na to pa phat to ni da Aban kizom dingin jai sumta samangele
ฮาเลลูยาฮาเลลูยาตัวนี้อาลัมดังบัสยานี่อาลัมดังองค์มาไกนะrevival sunga imu ngei lo nil thau te zat nai zongena alam dang to eteng oplum awang lian sei supasian to lungdam thui ko ngia thi praise the lord amoi pen para ham pen tunga mikim tunga athak to palon na le dam nang tung ya ta hen khat vei vek pen khut beng kong pi di nei khut beng khom ki nei hallelujah ale tu ni mai thak deu ding yom yaขัดเวกิขบเชียงนาอาชิขายอมตัมโมอมเล่คนองลามวูเล่อมเลียนโลหินี่นะตัวนี้อีเวกดาหมายทักจีนะปุลักนัวพังเอทุยักสังนาอตมกิมซิงนะอีไปเจ็ดดิ้งอ่ะตัวนี้เทสามาบังนะเสียเตปาตอยนิบิกเดว่าอิจัดอหิมันนะอุปเตนะหุนุกไอจงนะหุนเปียจงนะองสัตนีอหิฮิแต่มันนะจัตตาบางตะกันนะหุนองค์สักเป็นอุปาทางสมมังอหิฮิขานวักนี่นะอุปาเสียอัลขันตัวอหิฮิทุกสังนะตัวมันไปจัดนี่นะมานี่ปีคนหกสักเดียงป่าทองเลียนตัวเฮนะหนปีเรเวนจินตนทางฮีเชียงเฮนะเจดไอตีโคโดนวมตะเกนะซานีกิมัวเกนะกิจังชัยตาฮีอินอีโพลิตีนะไม่มานะสิปอดลำปันส่งหุ่นขัดองลาเดียมานะเกณฑ์สิปอดไวเตองเบลเกนโลดิงฮิงอามาเตนะฮิตากะอาศิเซียนะหุ่นนวมขัดองลาโตดิงฮิทุยนะอามาเตเกนดีนะอิลิมซิดดิงเชียงเฮนะนู่นยังเลี้ยงมาเนี่ยนะจะเป็นซิติเซนตัวข้าอุตุบานิยัดเนี่ยนะองค์ปัสอิมนะนักปีตะขณะอิลุงดำปีเนี่ยที่ตัวปานฟังเพียงสักตาเห็นคุณเบ่งดีเนี่ยฮาเลลูยาฮาเลลูยาฮาเลลูยาเจียงเนี่ยนะเลียจิงไงซาเนี่ยนะไงซาเนี่ยนะอุตุบาสอนขัดนี่นะเนสิฟิลคอมมิตี้คอลเลจปานนะอาสุเซดิกรีบวยลูกคนเอลกายองคุยนะขัดเวนิยองกัจจิอาปาเกียงอ่ะโนเป็นได้หินเขียนอังเลียนตัดมาเวลเตอร์กัจจิอาก็มาก็แกกวัดเลยนะทุพเลียนอามาวินกวนเนี่ยอันนั้นหินเขียนเห็นนะเสียเตเลอุปเตเลปอลปีบุเป็นไอลงดำปีมาฮีคุณเป็นอย่างนี้เนี่ยไอลงดำปีนายนะฮาเลลูยาฮาเลลูยาเจียงเงินะเสียเตอินวาตุกุมตุนี่เลสอมนี่เลลีสุงอาดีนะอัฐุมเวนาองค์กิวักเทนะนักพิทักษ์นวมก็สะปอลพิเตนกิลุงกุลมาไม่นะปอลขัดบังก็กิปัดชีลุกไปอัตบนี่ดงอินนะงากินะฮอนาดงนั่นเองอ่ะเราเสียเต็งตุ้งตัดอีกวันจะจีนะเอ็นตัวบางดานะองค์นาวัลคำสั่งนะอมมอเอ็นตัวปัทุพาเอ็นเสียเตทุพปัวกินะอินวักอัฐุมเวเจียงดงองค์กิวักเทอหิฮิตัวเห็นนะตุกุมสุงเป็นขัดเวงกี่ฝากลายขัดยิงฮีลงดำบอลทุบปัวกินหม้อตัวเห็นนะนบุกมุนเตขัดนะจีมาบังนะไม้กุมเตเป็นขันกิสอมมาฮีขันนี้เตขัดเวงมอเสียเตงกี่ฝากดิฮีขันนี้เตขัดเวงกี่ฝากและกุมขัดดินกุกเวงกี่ฝากดิฮีนบุกมุนเตขัดดินแล้วนักเขียนพิมพ์เตเคนกี่เป็นจีเป็นนักสัตมาดิฮียังฮาเลลูยาเตนักพิทักษ์นะเสียเตจงนักพิทักษ์นะตัวดีนะอ่างสดีนะกลุงสิมุอ่อนมาฮีจิเกนนวมหังเจียงเงนะอะตอมจิกินะตัวเต็งตัวนี้อาลัมดังมาตัวปานเสมนาอิมุปักเต็งจงอิมุทูเต็งจงอิเซมขินะอิจังขินะไฮเลตุยนะสุมปีองค์ไก่ขบสักดิ้งนะสุมปีดงดิ้งนะปาโกส่วนทางปาตุงเซียนมวงปาจิงไงสุดเตนะปุรปิดอ่างลมส่วนเดนะเจสุมินโตของสามีปะมวงอมเกเลปะเป่าปีน้องตายปักเดียเป่าปี
ในสาเตสุมปัลเตสมาขัดเตเสสวดเตเปียกแค่ดานำชินเตโตปามาอาบนี่โตปากะลุงอดำฮีนัทุพาโตปานองคุยตัวนัทุพาโตนองอบลมาจานิตากินโตปากะเวกปินโตปานองลุมสกาจิงโทนวมินนองโทกิมสกาเนเบียกบุกโตปาเต็มปุลเสียงโทเตอางัดเทนเบียงนาไปนาเปทยาองตนปีวางเลียนโตปานาตุงอลุงดำทูกงโกมาสาวฮีตุนโตปาเปียกเขียนนาเตโตปานาไมองซงนัวมินองซงวาววินตุอินนิปีสุมปีจิเปียงนาเตอากิปันสมาขัดเสสมาขัดกิยาฮีนาจิมาบังอินตุนีนาองตนปีคุณเลเคเตนทุฟังอาเฮนลาสุมปลงเคียองตนปีเตอินตุนินโตปาเปลโมอินโตปาทำมันงาดิ่งเละโอโตปาทุพาสะท้าวนงนิลสันดินซงนะเฮปินาคงเงนูฮีดำโลนาเตโตปากิสุเขียนไปเขียอินนังมามิโตดำนาทักโอโตปานามีเตตุงองตุงตาเฮนลุงน้ำนาทักองตุงตาเฮนเปียกเข็ดนาหัวหางากิงาเทยทุพานำจินเตนามีเตตุงอโตปาองเปียงสักินละองตุงสักตาอินตัวเนนโตปากิสัตนากิเซงนาซงมุยตุเลมุยบุนดิงโตปาองตาเทียมสักินละสะท้าองนิลสังยาตาอินนังมากวลโซนาทุพาเตหางลุงดำเกาเลเปียกเข็ดนานำจินเตนามินทัดนาทุพินนางสวกสักินซีนลุงดำเกาในสุนามินตะทูเงนินนักขุตะกงอาภูฮีอาเมนลุงดำเมเลฮาเลลูยานบมาไหมลามนบอัสโลยมยาเลอินาตุนีปัสยานินาองค์ปีนามินิสเตอร์ appreciation day นวมตักองค์จอปีเบกทำลวินาเดินเชียงอาเซียเตทุพับยักดิ้งเข้มเป็นอักษรเปียนดันสวกหินะนุวงใบตุงอัตโตปันเทสันองเปียสักินะลุงกิมหอยมาฮีจีนะอามาซายนะองคุลังมาซายิงอินาโตปันทุพังเปียนาตุนีเสพนาบอนาเข้มเปิดตัวปันหล่อชินนางเป็นนักชิลำตาของตุนปีตัวปาตัวลุงดำอีกว่าตุยนะอีบุริดินด้านพอขัดตัวด้านไปเกนี่นะมาใส่นะมินิสเตอร์ appreciation day ตอกที่ใส่นะตัวลำไปตัวปานัวมังยินะตุนี่เป็นเสียพี่ไปนะมุนดังอามาทุกอย่างดิ้งที่สมัยเชียงเสียไมเคิลตัวเป็นฮิตเตงะน้องกิฮัลโลพมอดิงฮีจีนะอากิซัมฮีนะตุนี่องกิลเทมันนี่นะนุดีไม่จงนะเสียไม่เกี่ยวเตะอินควันตรงลุงดำเขาหังอินาบางหังตัวองเงินขยามสิเลตุนีมินิสเตอร์ appreciation day ตกใส่นะพอลปีนะนุงกาลินาเสียไม่เกี่ยวเป็นอามาอีเป็นเซนตกใส่อาเซียงสวกินะฮิจงอินะปัสยันนัเซมนาสวกุมขัดดูกุมายตังอาจจะวุ้มมาสวกิมันนะอามาตรงอีลุงดำละนายนะพอลปีฮิพอลปีน่ะปะตัวน่ะลุงดำเขาน่ะอีเป็นหัวมาตัวเป็นบอสเตปยาคิโลฮีจีนะอามาซานคงเกนหัวมาตัวเป็นอีพอลปีบุบีเนซ่าอีซอมาขัดปนัยจงนะอีกอมขบเตอคิปยาเฮียอามาตัวลุงดำเขาน่ะจงในนวมลายฮิมันนี่นะตัวนี้อามาคิซอนฮีจีนะตัวอามาซานนะเกเกนมาสนวมังอินะเดินเชียงอินะหุ่นมันเลวินะอภัยขาดเลยจงเตลเซียมนี่จีนะจงตัวของพอสังนวมิงตัวอินะอามาซานนะลายเสียงทมุนขัดองซิมนิ่งนะทีโมเตมัสซาเลียนสอมเล็กยัดเลียนงาเนวสอมเล็กยัดบางหางเฮียมจีเล่ลายเสียงทวินปุอจิลบองเตามูกอัตวมนัตวมเกยอุนนัตวมเกยอินอจีบานะนาเซมปาอินอัธมันอ่างาดิงอกิโลมาฮีนัจีฮีลายเสียงทวินนาตุงต้นตัวปานทวังเปียสตาเฮนตูนี้อินาอิสยาเตอามาวนาเซปนาเตเนวฮีเลียนฮีจีฮิโลวินาบางไอ้จงนะไอ้เตยทุกคนฮิโลไอ้มันนี่นะปัสยานี่นะตัวนี้เสียงองเซปสักินะองเก็บสักินะอีพอลปีสุงะเซปนะทุปีกษาอามาสายนักเกณฑ์นปะพอลปีจิดำนาเป็นเสียเตขุดสุงอมฮีจีนะอามาสายคงเกณฑ์นมาสายฮีพอลปีเป็นจิดำเกย์เล่เสียเตสุงะจิดำนาอมเกย์เล่พอลปีกิจิดำเงี้ยแล้ววะเสียเตสุงะตัวนี้เสียงอีทุ่งเงินนาเดงดองนะลุงซิมกิวาลนาคิดตัวนาองเปียสักนะ
อาเบย์ซาหุ่นนะอิสินีพาสต้าเสียไมเคิลเป็นassociate pastor ไอ้ตรงนี้นะ assistant pastor ไอ้ตรงนี้ evangelist เสียเตไอ้ตรงนี้นะอักว่ามาปุบานะบอดเตอินจงจะตากินะกอลเตกอลดานินกี่คนตัวนะพอปีเมมบาเข้มเป็นจงเสียเตอิจะตากาตัวอีเซปนาเข้มเป็นตัวนี้นะฮิตเองอัลลักยาสัวค่ะอาเซปนาเข้มเป็นป่าวบานอมเฮลโลวินะตัวนี้นะตัวปานหล่อจินหลังเปียสักนะลุงซิมกิวาลินะอาเซปนาเข้มเป็นหล่อจินหลังเปียสักนะเอ็ดโลมินะaku ama khem poina ki pak tai na ipol pi pen zu pc ai ading na ai te wai pen suak hi chang ilo chin na pen eiteng thungen na hang hiya isia te jong pen eite hang a sia sem theya eite yom na pen amau hang a jong eiteng a khipol khom i manina asia te be khilobina i veka i mo buak i manina hi kilem na khem pe ki thu tu na khem pe pen i veka i pan khop chianga pasien thupang pe na lo chin nang pe do pa tunga lungdam ko hang ina tuina sia te amasai na vai tom na ihimanina pa toina ipima sonuama amasai na senior pastor Reverend Chinjasuan hi amaya ong pai to hen la ina to khichang na associate pastor Reverend Dr. Son Zakhub ong pai to hen la to khichang na assistant pastor Reverend Chinton Thang ong pai hen la to khichang na Sia Michael amau te ong kiwal phen la ina kei lampanina piak ding ka chi chang ina siate kyang panina agina takele kei tung pan jong pengam lo ina hi aman phama ma so khai chang ina asumina tam hilowa ina i na le za ta na to i thu pi sang no mana i manina hi tenga i za ta asinia za deu a hi siate isinia za deu te ong pia sa ding ina isam no ma amasai na pu kam ngai happy na to aman sia khup ong piak sak ding ina sia kam kapa chileng la lem sam loi siang mate reven sia kam chi mai ni ama jong pai to hen la ya pasian pusian pen atang wal ma mahanga pen ya ding ina asinia ma khat ma suwa khai manina to khit siang ina patung le palian pen kinol ma khain sin a hi jong ina palian pen nungku mina patung abai sau na patung jang zel suakina palian ong ka to khot yo ina nang khut tung ma pan pen wa hang ina ong piak sak ding ina senior pastor sia suan pen sia kamin ong piak sak ding tua chiang man sai lam panin already ta ya man pen abai sau na hoi ma mai na yang tua sanga hoi zo ding ina na set tak hirong sai di vong ina i chep te na athu pi pen suakai manina tuna amasai na Reverend Chinjasuan ong piasa ding na sia kam hilai taka ong na hilam hilelem join ta hilam na ding zo khut bet na to de go tang na beng di bo le lungdamei tuna sia khupong piasa ding na pu kam ngai call hello ina beng ja ni lungdamei ina tuna sia thang piak sak ding ina pasian ilama ilaya pa background in jang di ni lungdamei tuna sia Michael hilama lungdamei sete na khol lawin la them khat i hun atom phial zong ina bang bangai zong ina tu ni chiang na sep na pol pi te kianga hi chi zo de he na chi zong ina gen nap tom mom dinga imanina tam pi om te sung panina
มินิงาปันอาสาวโลอาตมจะเดือดสิไหมนี่มินิงาเสียงเปียงมาหุ่นองลาเฮนลาเสียเตขัดกิดขัดดินะตอมขัดปอพี่มีเตตัวงนัเซบนานวมฮีจิลานุงอเบยสาวนาเต้าปานัเซบนามะนวมสายิงจียเซมนี่งัดชิมาบังอาตัวไม่มันลำมาบ้านนะจงอีปอลปียดิ้งนะนวมเซมฮีอัชิมาฮิยามตัวอามาอุกัมมาปันสนวมฮิมานินะหุ่นตำโนหัดตาเสียส่วนน้องปันเห็นลาบ้านนี่นะอภิยาฮีนี่เลยคุณเป็นอาตนามอกก็เลยที่จีหิวอีจ้อยเลยไปเพย์อีจ้อยเลยไปเพย์นี่อ๋อฮาเลลูยาฮาเลลูยาเยซูมินตองเล่นมาใส่ไงปอลปีปัสยันตูตะตะกะฮีโนเตโตปอลปีขัตะยมขบขากเป็นกะลุงดำฮีจิตัวลุงดำนาองพุลากเขมาใส่อิงอินะกับปวนักเป็นนุงกุมานุปีเต appreciate minister appreciate ni ma ang pia khina nung kum so nang pia khina nu pi teng pia kong la na hi akilom tak ang sil hingai si tuang gen no nge tu ni zat zo akum thum na bang hi tai na izat abei sai na ani ai zat lo hang na a thui le ani sima izat de hin toy mane na por pi te tua chi zo de hen tua chi ke hen chi bel bang ma gen thei keng ai zong ina pasian na sem ai ma por pi le pasian ai por pi mi hi khang manin tua ina ka ang tanga sia te kitchen lo na te mo na te chiam te lo amai sang na hi na u pen kalung dam na lian hi chi tak na sem na bol na chi tak ta kele pasian nei manun por pi nei manun pa toy na tampi pi nong piak manuna lungdam hi chi ken tua teng atom mi nong gen nge igen na khem pe por pi na thupa nga hen la ito pa jesu christ pasianin min thana pa toy na agam zaina in tangden ta hen lungdam van tung pasianina ipol pi mimal aneu pen pan lian pen dong thupa ong pia hen la leitung panina thupa nam chinte popi mimal khat chatunga jesu christ min tang ngom ta hen van tung itun nari ingak na tha ong guan ong to son ong lop sak ipol pi hi a no teng to jesu ong pai ding nga kina amana semin ong phalna hi pol pi mi mal khat chat ai zongin vai hom te upa bot te khem to te bana na se pi sia te to hi bangena ki thua ina kom thei pen ka ang tang to pa ina mailama zong amana sepna sunga no ma sa sem ding le i pol pi aphung vu sem to pa ong musak ton tung ding ina kathunget na hi na tuni a hi banga pasena sem te pa toy na laka khatin ka ki hel kha ka ang tang mailama zong ama hoina amu sem nen to pan akwa ma che tu phang piak na ding ina jesu christ min tong tang kong kalungdam hallelujah to pa mi siang tho te dei sang na le thungep sang na katanga no te wangena atubuk sunga alenga huan sunga tu te avil te sunga khatin chepte na kanga manena longdam na kongko masahi ani na pasian misyang thote athumang pasian thu an kamlim ma pasian tanu tapate to ki kholin amana sem kha kai manin kaang tan na alian mama jesu min to kong tang ko hi to chana vai ho masiam anun ne ma aniam pen pra sang pen dong ate kak siam upa vai hom lungsim num nem te to zong sem khom kha kai banena kalung dam na alian ma kong tang ko ki hi to ni na nong pia khian na teu nong sep khian na teu tu ni na
leipi van pi abol ipasian ung chiam ten la ama nek tangin anading ka hiwa ama don second adon ding ka hiu hi toy man tunin piakhet na polpi ami te tunga chidam na khan saw na le asang aze khading pasian na sem keima ma le kalom te to ka vek pi tungwa to pa kyang pan ong pai dam na non nem na avan tung khomwal isu khop liai liai ni dongin i thu pha te i biak jaisu amin ong tung hen la ong kip ngiat ta hen kalong dam hallelujah akizat dia ong zel ka ke lung dame Giêsu pasien kêu ít mà hi nó dùng cái nông ít mà nó dùng pasien nông ít mà pasien này mà na xe theo giả tạc na biếc na theo hàng na cả lùng đam mà tôi biết thằng nó cái dùng kia thấy dễ đi na tôi ban thuồng biển đâu ba tuổi na nông bia đi quá tôi tôm nái luôn na cứ bắn nái đi ba tuổi tác đến xe theo tôi ban thuồng biếc sốt tài hi ba tuổi na thế hi Harmon Grace cái vác hiện lèo đi cái mình đâu nông ba tuổi na theo bên tàu pa mình thằng mà đi xin nghe tàu pa nông yên mà vừa kỹ nông yên ta pasien nông yên biết tham luận pasien nên mình kỹ nông yên nào tàu nào pa nếu bên pa liền bên đông xe tàu cái pan hi ba tuổi na thể sinh trang lệ kỹ na thể什么bằng người na cũng xóm sẽ chín đông tàu pa ba tuổi na anh tàu cái na tàu hàng trong nô tê lệ pasien hàng tăng mà mình tàu pa mình mà kiểm tra thu bằng với ta hen lùng đâmลงได้ไหมเสียไม่เกี่ยวเป็นทัวร์เกินช่างบุญมาไหมนะตัวเป็นนักขีปัดนาชิมเฟลมาเตอีน่ะนี่รังช่างเปียกดีเฮียลงดำมาไหมตัวน่ะเสียเตชิมเล่าตะกินัดดิ่งลายเห็นละอาบานจอมโตลายนี่นะWM ลำปานี่นะ Human Ministry ลำปานี่นะอามาจงเลสส่งกิลมาเป็นหัวมาอยู่มานี่นะมากายปีนูจีสุมินโตอาสามียังไงขึ้นเป็นนาต้นน้ำหมวกสักโบเลยลงดำให้กงพัดขัดเวเสียแต่ปะตัวนี้ในนี้น่าจิตากตะเกียระดับเดียวกันปนิน่าคือลายอิบขัดเป็นหัวมีหิวปนิน่าเสียแต่ต้องอดินนุตผู้อุปเตเกมวงจอหังเห็นว่าเสียแต่ปะตัวน่ะถูลำอินะเกี่ยมากไปหนุ่มเป้ไม่นึงไงเมื่อมันเกี่ยเสียแต่ตะมันก็ใจนึงไงบ้านเสียเตะไม้แล้วมันจะสักเซมตาแห้งเสียหนูเตะนี่ก็เลยนะดิ่งซ่องกระวนเบลฮีจิตจังเทสักเลยลุงดำมาไหมกิจเจนมาไหมนะตัวน่ะเสียเตะมาหมายองดินสักมาเห็นละบ้านเบลเลสส่งไปหลบนอนหลบมาที่น่ะGrace นวมอินะลาองออยเดียดเดียดเลยมาสักเชียงอินะเสียเต็นฟิลมาดูอินะอากิสับเลยนุงปนาองลำสักดิ่งชีดานฮาริเวลมาเตอินะอามาเคียงองดินปีเงียดเห็นแล้วอามามันเชียงเสียแต่ต้องไปที่เคเทฮิตายอินะเสียไม่เกี่ยวไอ้จงตัวมาถึงจะเทเราดิ่งชีนาสวกไม่เว้ลาบังเป็นอาเชียหักดิ่งนั่นเองเลยทุ่มไว้บังสักยิ่งแล้วแต่อินะลุงน้ำไม่เลยฮาเลลูยาอามาซานลุงดำหางไงตัวนินกองละสักเดียงไงเลยตัวปานะเสพนานวมสะเสมเสมิงจิตตัวเสียแต่กระปะตัวนาและท้าอิลาคบนางจิตตัวสนิง
say sun ka vek pin hong tang khin amaka piang nong sa ka lung sim ka phia kin nong sa tàu ba na xem na nom sa xem mi tàu ba na xem na nom sa xem mi ni sim in ta hong quan hong ta ha sok hi van tung ngam mang hi ka lung sung hong dim sa tàu ba na xem na nom sa xem mi sắp na kem bêu hong pia hi tâm zo xem sim zo ke ni sim min ka lam pi hong ta tàu ba na xem na nom sa xem mi tàu ba na xem na nom sa xem y ni sim in tha hong quan hong ha sakhi van tung gam bang hi ka lung sung hong dim sa tàu ba na xem na nom sa xem mi
ลุงดำมาเอลองซาเสียเตไอจงอินาตันไอจงอินาตัวปันทุพังเปตาเฮนอินาคุมสิมาตัวเสียเตนะองสักเดนอิมันอินาหมายละมาจงโอคิมตองสลายดิ่งฮีอินาตัวน่าอับบังหุ่นเตียบ้านไปตัวนี้นะนุ่งกาไลบวยมาเตสปอร์ตตอกกิไซตายเสียเสียนะเขาปอลเสียอันวันปีเตบังเฟซบุ๊กอันวันอิมูเสียเตตัวเตตอกกิไซกวลโซนะตัวปานองเปียนะลอชินนาตั้มพิยงพิยาอินาตัวตัวกิสัยนาตัวอินาสปอร์ตมาคายลำปันอินาทุกเย็นนาหุ่นต้มโนอิสามดีงาตัวคิดเสียงอินาบ้านองไปตัวไปเห็นละป้าทางส่วนป้าหุ่นต้มโนสิอามาเต็งกิจมินาอิสามป่าอย่างนี้คุดเป็นนาตัวมอนี่แหละฮาเลลูยาก็กิโลเมียหุ่นดุงจียงตาวัดไกจังไทยเสียงโวมอจานยังสิลิกจุนยังกลุ่มขนาดนี้ไปอีปุ่มมินำปนสิลจีขัดแต่งต้นลุงยังไงจะจานีสิลตากตัวนี้องสิลยังไงเลยนะตูตุงคนเราบอกลงสุยกลุ่มสิมาในเดนีนะไอ้ปอลปีนะทำพันในตังข้าเจลาตัวเตสุงปันนี่นะธรรมชาตินะลุงน้ำกูนะคงในมันนะขับแต่อาบนาเล่บางจ้าอากิมอลเต็งมอมันกิจน่าจะไม่นี่ตัวลำที่ตัวมาทับพันนี่นะตัวกิจลุงน้ำกูนั่งไปหนึ่งจีเฮล่าวอลบอลเป็นนุ่มเตนี่นะมอไอหังนุ่มอากิมอลเต็งของดิ่งพันริมบอลเลยวอลบอลกิมอลเต็งนุ่งอักนูบีเบจะเรียงนุ่งอักปีเที่ยวมั้งนักกีฬาเขียวเที่ยวนะไอ้จงหันจำมานานี่น่างาหีมั้งนะไอ้จงอุโมสังตีมงต่อไม่จังเมเดลกิเปโซโลจะดิ่งมั้งใบหนึ่งต้องกิเปโลนะมัวงะขลุ่ยจงนี่นะฮีจิตัวมั้งอะไรปันตัวคิดจังนะวอลบอลนี่นะมั้งเสียงสังทีมบังอะไรซันมอนมั้งมูนองดิ่งบ่เลยมูจงเมเดลังอ่ะเฮียมูมั้งรังเตซันเดย์สคูลมั้งซันเดย์สคูลกะลายเตนั่นแหละยังจงแชมเปี้ยนเด็กๆฮิตาหังเอตัวคิดจังนะขันนางไอเซกเตดิมมั้งซันตัวเต็งแค่บงไปตัวหลายจานนะครับบุเล่นัสมุตเตโตมาไกลแต่ตรงจะปลอดไปมีแต่ตรงน้อยมานาทีมแข่งไปอมเทแข่งบงไปวุ่นละตัวคิดจังบอกลงช่วยแต่ต้องนักกิ่งแล้วจินุมนะฮีอาซูเบลทุปีจะไม่นี่อาซูเบลกิจงเทจอนไอจงอาฮิดานแต่เป็นตัมมันนามินาอาซูเป็นกุมซิมจะลังกิเขียลเกมว่ายาเบลเวบังจะบอลเฮียมเกนองเตลโซนอนข้างนี้นะงาเดินเป็นอีจังครับเตจงหมายละว่าฮิดานของเบียกินปังของส่วนเทียกิโกอิจิยาดิ่งจีของกังไอส่วนหนาของอมเกียร์มั้งเบียกินทักตัวแต่ของมูจังบังเบลฮิเทียมาดิ่งฮิจีกิมอลเตมันของต้องกิตวงสักเทียไรมั้งน่าเสียมากิบอลดิ่งฮินะตัวคิดจังนะตัวองไปตัวบ่อมจ้าจังไปบ่ปอลปีปันนี่นะอุปสุมานั่งสานสักเวลมาหน่อยตั้งแต่ใจสักดีบ่นู้ตั้งนี้นับไปข้อมไงดีแบบวะตัวคิดจังหมันขัดนักกีฬาอยู่วะแล้วปาเตอร์นี่วะของสางเขาบ่เลย
มาเท่าไหร่โอเคลุงดำไม่เลยตัวน่ะบอลลุงซุยตรงไปตัวแล้วพวกเลยขันหนาเต็มมั้งบอลลุงซุยเป็นทีมนี่นะทีมทูเต็มมั้งทีมเต้นเป็นของโจลุยนะบีทีมเต้นของโจสองมั้งตัวตรงทีมเตะม้วนเปลี่ยนแล้วม้วนของบังตักเลยจะบีทีมเตะกิบไปแกยินะตัวต้องเลยวินัยที่มาเป็นบริษัทเสียส่วนนู้ตบอลนาวตวงอะไรอะเปียงปีเดียนยาจิตบอลมั้งน่าเสียมากไหมวันนี้ขายปูตบอลต้องให้ไหลบ่น่าเสียด้านเป็นกลุ่มขนาดไม่ขัดสุยจีนหลักเขาหมายไทยมั้งอินามูนบเปล่าไหมอินาที่ไทยละไม้กุ้มบังกะลุงกุลบังฮิเลกลุ่มซ้อมถุ่มตุงเชื่อบังอมแล้วอูแต่บางห้างจีเลอีป้าปีแต่เป็นขังโน้ตได้ตะกิมอลเดียร์ฮักษาทรายตัวเป็นน้ำเอาอาจิดำนั่นดีหูจะไม่นี่พอขัดแต่ตุยตู้บีเบโต้กิบวยเข่งขังไงมั้งตุยตู้เป็นอีจะตังเน็กตัวดำไงเล่าดีไงอะห้อยอนวมตัวจีเบียกขีน่ะตัวเป็นที่ไทยแลอีบูเนี่ยเขียมดิ้งกิมอลเจ้าแรงอาเกียมดีเจ้าเลยแล้วมาตุยตู้ของเป็นตัวเป็นไอเป็นกลุ่มคณะคู่ไปทุ่มต้องหลวงเราเตะจังอาเบลจีดำที่เป็นตุยตู้เป็นอิชิมาดงในเราพมอหิมาเย่จีของกังไอชุดเจียงกลุ่มซ้อมถุ่มตุงเชื่อของอมเล่บังกิสินแค่ดิ้งไอจังอาคู่หลวงไอหนองจีดำที่จีของกะลุงช่วงอมเกยจีตัวตึงวังไปเกยเลี้ยงไงปัตตวงโตหุงปีมาแต่แต่งงานหลังอมเทเกหุงปีบอลลงสุยตะสุยเราตะกี้จอนที่มากินเอาเดียวองสั่งแล้วว่านี่วะลุงนะไม่เลยตัวมาหมานกิจใจดีกิจกายคอมเรื่องหลอดของตาเกยเลี้ยงเดี๋ยวจะมั้งตัวเต็งต้องไหวเสียงนะตัวคิดจังนะบ้านลุงน้ำกงนักกินองส้มอย่างนี้นะปอดปีเต้นองลบสักเลยละตัวเจียงกูกี่เกียงเรื่องนี้องลบสักแกละกูขีนิปะมั้งลบเลยละเน็กจังตัวจังต้องแกนกี่ใช่มั้งตัวเป็นละมูมาไกลแต่ใบหอมเฉียมนะก็อินี่นะไอ้จงตัวนี้กูตายจ้ามั้งไอ้เก็บเป็นเราถึงเป็นเหลี่ยมคิดเราไว้จะจีนี่นะตัวคิดเจนะปวนไวองแกนปักแรงปวนเป็นองบอลสักเป็นต่างไข่ปูมั้งอินะองไวเกลสักอินะปอลปีเตนซิโลอินะตัวเป็นฮิเทเลนัสเซมเตอินหนงเปแบกเลยจินุมาตัวถ้าตั้งเบกิโลสุ่มต้องเลี้ยวเป็นกลุ่มสิมินเถมคัดอีลุงหามเปลี่ยนตายมั้งตัวจังหวะนี้นะตัวคิดเจนะตัวนี้เสียแต่ป้าตัวนี้เป็นสปอนมินต่อปวนมูใส่กี่จังตัวกุ้งเป็นที่ปวนเป็นในเล่นจินุที่มินเหรียญต้องเป็นคัดเวหนาวที่ดีไงที่เหรียญมั้งอีโลที่เมลโลห้างที่เหรียญต้องคัดไปไหนทีไงตัวใจเทเลบอลปินสปอนซาของหินเวียกพิชิลจีใหญ่มูลังกิโลที่ไม่ดิ้งจีของไงชนในไหนจังบางทีเดียวมาขู่พิจารลุงจิมแต่ของแลนมาองค์เจเมลแล้วเว้ยกับบวยตัดจีแต่งตัวที่ตัวเจ๋อแล้วเดียวอีน่าฮีปวนเป็นหอยมาไหมเฮ้ยแล้วจุดจะลูกกูของวะแต่ของนี่อีด่านจงอมนายเล่าอีจงอมนายเล่าเว้ยปวนขาลาจงหอยชิลแต่จงหอยจิบังไม่นี่นะตัวไรทักอีน่าฮีปวนเป็นไม่ละมาอีด่านจังปอลปินชิลยาแรงนวมแล้วดีไงมั้งตัวของจงไอเดียเพื่อของมุนดังของเกณฑ์นับปักเดิมเลยจังไอของกิเกณฑ์แมงเกลเลยจีนะ
ปวนเป็นเสียเต้นมัดยาดิ่งขัดเตของเก็บสักเลจีสปอนชาเป็นใครปุ้ยนักเปียสปอนมาไกสปอตแต่ทีนี้มั้งเสียเต้นมอสังมาอุไซจงอีเทยเราเทยดงเราอีจ้ามั้งสิลจอบเลยสิลเดี๋ยวสิลจอกกันละโมไม่บันพักกูนั่นนะก็อีแล้วมั้งให้ปวนมินลิมตรงทุบปีจ้ามั้งตัวเสียเต้นสั่งบ่อยนั่งองเปียกสักเวลาเสียส่วนองไปเต้าพอดเลยมั้งบังเสียเลยมาบังแค่วิกเรียนได้มันนะใจดีมั้งเย็นนะผมเนี่ยลุงดำไม่ตัวปันกว่าจอนางเปียโนเตหันจำนาตุงตอนนี้นะโนเตตุงเล็บพัศยันตุงะลุงดำโกงเงี้ยจีตัวเงินเบลายเงี้ยกิจเชียนี่ตัวคิดจะเสียคูน่ะเสียมาไหมมาจงจำเปลี่ยนปีเด็กตักไอ้เสียวงแต่ทิมมั้งลุงนำเปี้ยวไหมตั้งบาลปีในบวงในตักมะไม่ตัวเป็นมั้งลุงนำเปี้ยวไม่ลองตัวน่าเสียทังต้องงอไงเปี้ยวไหมอันนี้คิดจะไงเดียมเบลเทเรามาเสียไมเคิลมาจงไปโลดิกสักเลยไปแกนั่นนะเสียเป๊กไหมโลมาเกลเสียหนูเห็นไหมเกลหน่วยเที่ยวเปพอนนี่เที่ยวสางให้หนูโลลายจิงนูบุงบอยคิมเด็กไอ้อุปีเอาหนองสร้างสักกันละลุงน้ำเมเลยที่ปวนมีปีกี่ปีจะเอาไว้จังไทยเสียมุนจีตัวมั้งองทุ่มนี่นะตัวคิดจังนะตัวกุมขดูมวงนะดีงาคิดแกจังนะปอลปีเต้นทีมนี้จิ๋วในห้างวาลาหลอบใจจังทีมทุ่มบังกี่ผามาบอลไอ้จังไอ้นุ่มไอ้ตัวลีสกเวมไอ้ยังนุ่มไอ้แต่เวลาผมซาปงมาเนี่ยนับภาษาเป็นนี่ดีงาคิดแกที่ไหนจังทุ่มพายจังตัวเตะปอดพิเตนตรงสิกินากิลุงดำมาจิตัวปอดพิตุงลุงดำโกหังอินาตัวคิดจันเนียกเลยโดนตรงซีโมอินาตัวคิดจันนั้นเนียกเลยโดนเป็นนุสานจริงแต่ที่ว่าหวนสักกัวเต็งเลียนนั่นแหละหวนองดิ่งปักดีแบบว่าลิมเปิ้วมาว่านุสานจริงแต่พ่อยจีนี่ที่เต็งหวนเลียนนี่อาจจะสั่นจงลิมม่อแม่ตุยจงลิมจีตัวนัดเชื่อมเตงนะตัวคิดจังนะกิมอลเตดูตรงเป็นกิมอลเตตรงลุงน้ำกะโกนบะบอลเลยบอลลงสุดเป็นองคิดตัวก็ไอ้เจ้าตัวจังละอันนี้เดซีอันนี้ละงานนมิจังกิเห็นกูลเปียนี่นะเอาบอลอุดเตจงกิมอลสักเราบอลลงสุดกูลจีดันเป็นองไปตัวใจจงลุงโดยตักมาใกล้แต่ถุยมันมาฮิดานาขันงะที่ยังจีตัวกิมอลแต่ตุงลุงน้ำมงก็วิ่งอินะตัวคิดจังนะMVP เป็นไอ้บอลปันนิยมมั้งจะเรียนเล่ไอแซคเป็นบอลปันที่นะบอลลงปันไอแซคตัวตุงเป็นอดัง forward goalie จีดันกิเปโลอินะบอลปันนี่แหละขัดเบกกิเปจังขัดเบกินงะใช่ไหมนี่ตัวเป็นไอ้บอลอินนี่งะขายฮีมันินลุงดำมาเลยมาไกลเตะจงกินหัวมาฮีจิตัวมั้งกิจยมเตะลุงดำนักกิจยมเตะฮีตัวกิจนั้นหมายกุมละมะอันนั้นเช่นจอนหันเจียมเต้าเจลเดียงยูนิฟอร์มจงฟรีตริงฮีจิตัวแต่งงแกนที่นี่นะลุงดำมาไหม
mai lama kisah to kita mai kala lai mai kala bolung sui khosung min to inteng na ding stay dangong pai nia to an zuang nom nom vale ke to the sak len chinu mo van zuang do mai zonga mi pen nga chiang kilet khan ding ai chang to tung kinga lo ding ai chan na zuang nop vale ke tunga minong pelen chinu chi to jak sang nang nei paking na lungdam rằng nông đam mê tu này không phải nào bên chuyện tu này không phải cái lăng nông sa nông korang ambo batang korkum bisa kilam nade kilam tu cai pancelan tu nang ene jen kai bagila nasam ngenda abe sarang ngem tek tek yok cakap dotong na bo pipi ma sasuan sasam ne dacang ong sol ne nung king ne jan sepot de jan masa lau dia ong ko na tua tuan yang baik kirang sia jangan tangim tak tak dekat jangan pacar ngem tak tak jangan kilap tua atuman na to tuan yang baik tan hijau korang ambom korkum bita saya pancelan aja kah dan tukang pen dan kial main dan mangkial kin ma ongkial kin jamai ngim tak tak tocang sialang kata in mai bom makia cicang antang neng an bertang najen netu wandangan netu na salam pi ezi salam pi ma dotek yang pen dolaya nin bong selain akagalam nalea porpet la tungjo na lokaca salam pitana papi va panangin salam pita haupin salam piapin salam pita kya nese tocang tuni yang pakyang pacan kelaw ông nghiêm sắc cho ta chẳng atom mang cái lăng pasan akita mama cái pasan ego tang auto da bỏ ra chẳng ấy bằng bèn pa với udah chết là pelle chết là pelle là nah chết là nade là pasan bang mang kita cái toang atun yang badan Sir Michael
bài kia bài xe là đang chẳng cái xã hội anh mới biết tiếng làm nạc hỗ trợ chắc là chế thu vào biết ya chẳng bớt chẳng là xem bớt làm chơi chẳng là xem chơi chẳng in ông cả tu na sẽ thùng hay sang này xem mấy cái thu vào biển nào đó cái mình để cái chuyện xem mấy cái bài cái bên sẽ xuyên cũ sẽ tân thằng sẽ tân thằng nên atom mà mình president ông ấy làm mà tôi cả xem mấy cái in pension alak chi chẳng lại pension nít thum an tăng in đã chẳng à sa xuân ao bia an tăng năng bel kanan aja hỏi anh nít thum an đấy kia sa xuân ao bia san tuân hồn nông bia kalung dam sa tao nên anh là chẳng làm mình cả dân cả chất của chúng ta Samar khana alian samne ko anekha samne tum Vajang samare asata binglai amma sata manile tua nia ke panen tapa khan khau takin devi tang uki Vajang samar dingin amma achai Satan patuan bot adalah satan sam satan tungai semi pita ting hilam ko tong januna tu babin tom na amen kata jen satan ku satan atom na satan angkat tu satan amen kata jangan tom na bot tang na satan apa jam Iver sasuna, iver entonga jang kenja sa nindria. Ken jang sam saton dangan anna amma bottom chang mi pin na khoto jama jan pesen la kho ken pa sa na thung e chang nen to trong ken nen na sa tang nen nen cha chang sa to tan amen pa sa jam thung e sa nam thung e ne sa suan e ve to pa pin hallelujah amen hallelujah amen to pa Hallelujah to ba nung na ding
ตัวกินน้องมากินอะไรเลยไม่ปลอดภัยนั่นจังเลยฉันตัวนักไม่ได้ดังปลอดภัยได้ผมจะจักรินจินเจสไม่จังทุกคนทุกคนตัวเปชกินจันตัวนักไม่ขอรำไปงั้นปอดเปิดจะไม่คนในเขตบ้านเขตตัวนักไม่ได้ที่มันจะจักรินอาเมนตัวป้าเสียมัวเลยนะกุมพีสะเท้าอันนี้เดียงนะอาปาเกียงะนาตาเตหิติงมาฮิยามอจิไลตักินกำลักะตุจิงขัดอมีอจิจางอินเนเสียมปีบาเสียมัวเล่นอามาสัมสักินลาอามาองตุนมาเต็งฮิลายะบังมากิเซมเทโลดีฮีอจิจางอินสัมสักินเดวินนาวปังนาวคิวเกวกำมังตุลักอัตุจินนาปันองเจนอาสังกำเตลายสังะดาวินาวปังนาวตุสักินเสียมัวลปายนะคำสั่งปายนอาสัทฮาวบิงเตหงินสัทฮาวนิลินทุพาเปียนทุอังเงินสักเหตักเสียงินตัวป้าขายนเขาตักินองอุกิอจิมาบังงินตูนินตัวป้านั่นเซมปาเรเวนจินัสวันสินียภาษาตาวันปอลปิเตอินะลุงกิมตะเลทุกิมตักินตัวป้าหมอปัวอภิยังมาบังงินนุนเนมเละสินเนเละลุงด้วยเละสินสาวตะกาทุปีควาลตะกาอปูเตตัวป้ามิเสียงเท่าเตอวิลอจิงอเกมดิ่งินข้าสะเท้าเนี่ยนาข้าอินข้าตะกินองกินจีนะเจสุนามินโตทุพากับเปียวฮีลำดังตั้งไม่ตัวป้านั่งอินอามายามะกัยลาอนุงาทัวเป็นลาอเวเกอตักเกakal sona kempe wa tau pa lumbangin tau pa ong dal sakton tung tain gel siamin hom siamin polpia dingin amapan na agel na tia asiam lo hoi na bek bek to mi pi ten song thumangin nung zui thei dingin olei akam kek te song tau pa amui bun ding ong ta hiam sang thu phang piak sak ta in tau pa dawi kumpi asu thik na dingin kam sang siamol sang sa thau na atan ma bangin tu ni jang to pada tapa ya pa win alung sima suak tung to ong sep khiat na te lian pi golpin to pang chep te sakta in na gwal zona kidem na kung dong tai tan zo ringin na kha thang gol sakin la a sep pi sia khub le keima ma ki panai zongin bot tele to pa mem ba te a ki panai zongin ki thul mangin ki thu zuin o to pa sep khop na nuam asa sep khop na nuam asa sem ding tupa pe kim chiat ta in tu ni alam dang nang man sep na te nong sep sak nong mu sak alam dang na sep na te mitang mu saka khutang long sak wang lian to pa na min kong pa toy kiu ko hi na ke pe to pa ong khen ki pen la ong phung pun la na tupa to ngop lum tung ton ta in na zo na sunga to pa zo nang pia in na matut na sunga to pa matut nang pia in lung dam kawin na Yesu na min to thu kong enu hi Amen. ลงดำไม่เกี่ยวนะมันเนี่ย ฮาเลลูยาขัดเวเลได้ขิบเข็บเซลลิงขัดเวเลกำลุมมาเซลลิงขาเสียจิตัวด้านเฮยินาปอลปีเตเป็นทุพาเปียตัวปันทุพางเปียยินาเสียเตไอจงนาอุปเตไอจงขาสางมาเตยินาขาเสียละกิจุยโจมายินาชีละสาจงกิจุยโจมายินาตัวนี้เชียงอิเซมนาตัวปันหล่อชินนางเปียยินาฮิบังยินาอากิทุมังเตเฮียงเสียมาสายนาองเกนนมสายิง
อินะเทมขัดกงเกนเราปะตัวเบกทำเราเป็นนะอาเบยสาวหุ่นนั้นอิเสพเขียนนาเตทุบปีมาฮิบังอินะขับปีขับปูเตจงเป็นปอลปีนะท้าขิปียกิจาตาขินะกิ respect มาไอฮิจงอินะขับปีขับปูเตอินจงเป็นอิเชียเตจงขัดไปเชียงอิจาตาอินจงทุบปีฮีจะเป็นตัวนี้minister appreciation เดียร์กงเกนนาตกใส่นะกงเกนนาหางเป็นปอลปีจิดามนาเป็นมีปีตุงอมินะเสียเตจิดามนาจงมีปีตุงมาคิงไงนะฮิบังไม่นะเสียเตอิจาตากเสียมดิงจงทุบปีกษาอินะเกนเตนาบังนะขันเสมขัดบังอินเป็นทางอาลูอาเสียเตหิงวาลาอีไปโหลดิงทุบปีมาขัดได้ไหมอินะปัสยานิสัทาวอานิลหิมอให้มันนี่นะเสียเตเจียบังจงเอียดเดียอาคิสามีนะข้าเจียเป็นเสียเตนจงอัตลมาสวกินะฮิเทลายตึงเป็นมีหิงเตเลยตรงยมลายตึงขัดไปทั้งอาแรงบางอย่างบริกเป่าสวกเทอินะคอนโทรลอาคิสามีมันนี่นะตัวคอนโทรลอีกนะเสียเตมาอาคิสามีเจลายมันนี่นะขันเสมีอีนาเข้มเปว่าจงเสียเตโตตุนเข้ามาอีต้นเสียมนาเลยกิบเปียลเฮดลวีจีนะอามาไซนะทางเป็นวามิงตัวคิดยังอินะเสียเตตรงไซนะอาเบย์ซาวินนะเสียไมเคิลอินะซีเนียพาสต้าองเซฟไลทักนะเสียเตทุปีกษักอาพิลมันอาเซียมันฮิโลจอยนะเสียไมเคิลเป็นซีเนียพาสต้าป้าเสียปีป้าชีนะคิสัมตั้งตั้งจะต่างนักฮิปีนะทุดปีไม่กินเลยนะซุ่มไว้ทุปีเข้มเปล่ามาใส่โลต่อบางมาคิเซมคาโลฮีจิตัวกิเทสักมาสนวมหังตัวไอ้มาบางนะตัวบางอีกการส่วนมาบางนะตัวปานโลชินนางเปียนะอีปอลปีสุงอาจงตัวนี้เชียงคิดตัวนางเปียนะปอลปีนวมเซมมินะมีดังเตนองพอลวางนะมีดังพองมันเล่าจ่าตรงนะปอลปีสุงอันวมกิสายนะขันเซมเตจงสวกตักนะขาลมาขิบวอลเทนะอิเสียเตตัวด้านน่ะอามาเอาโซอันเอาโซชีดานะขณะซิมเบงจงกิมชิดเชียตั้งจังขิบวันอาชีมาบางนะคิดกิมชิดเชียไอ้ยังนะตอมขัดสางเสด็จบอกเสด็จชีดานะอีกปีเปียกเสียงนะขัดเลขัดกิจต่างน้าวมีนะปอลปีไอ้จงนะอินควันทรงไอ้จงนะกีอินะกิจต่างนะโอไม่มานี่นะอาเบย์สาวนะอีฮีมาบางนะไม่ละมากีนะเตจัตตาคอยเตจัตตาเสียมดิ่งนะเจสุมินโตองฮันทอนิงตัวคิดเชียงนะพอเสียเตยนะตัวนี้เชียงนะเสพนะลุงสีเทลโลวินะอาเสพนะเข้มเปว่าทุพางเปียสักนะอาเบย์สาวนะอีเกนเซลมาบางนะข้าซุมสางให้เลยตั้มเปียสางดิ่งเฮียกีวางน่าเลียนดิ่งตัวเลยอามาข้าซุมเป็นตัวหุ่นอาดิ่งหัมสมามาฮีนะอาฮีจงนะปัสยานะอาเสพนมันนะฮิบังองเสพเขียนนะองปันเขียนนะเตเป็นปัสยานี่นะอามาตุงเบคิโลวินะตัวตะขังะเฮียกะเตตัวปานองอาสังไงตาเห็นชีนะเจสุมินโตทุพายไปฮีอินะไม่ละมาปัสยานี่นะเสียเตตุงทุพังเปียสักตาเห็นเสียเตตุนี่นะอาเซนสังเป็นชิไม่นี่นะอีฮีเทตอปินะปาตอยนะเปียอีเฮียอีติงเสียเตปาตอยนะตุกใส่กิลำปันฮีอินชินะลุงดำนาเสพขบนาเข้มปวนัวมินะว่ามาเป่าบ้านนมเลวินะตุนิเชียงนวมกษาฮีตุยนะวันปีปาอิสัมตัวนวมาวันปีปาอิสับมาเดวินะอิสับสุงินะวันปีปานะยูดมินิสทรีเตลาองสับสักดิงวันปีปาปอลปีไอตังวันพัศนกามัลโตหันทนาองในดิงอัตปาอีเวกินะดินลามินะขุดเป็นนาตมัวกินะอามันตุยนองจิเจียงนะอิตุดิงอามามันคิดเจียงนะซีเนียพาสต้าเสียส่วนเกียงอามันหุ่นเตะงาตัวดิ่งฮีขุดเป็นนาตมัวง่ายๆนี่แหละตอมเวดิ่งคอมนี่นะยะสังกัมปะพิวดีจุดมินิสีลำปานินะสังกัปะนาวตัวงี้นะลายช่างทงซิมสักเละจีอิงเจียลิงที่กลายช่างทงซิมนบเป็นสาวซิมเปียนินกามิตินเกียลมูเจลไอมันนะเพียงเกลกิโลมจีนะอามาอาเจียลกะฮีติโมเตนี่นาเรียนขัดอันเอวกลัวปนินะสอมเลลีจียงเฮปินาโตเกลายช่างทงโตยและอามาคิบังตามอองซิมสักเละ
ama chial ni lung da me Hello. Pasien kamal sim ni. Timote ni na alian khat neu kwa pan som li. Neu kwa. Eite sepzo na hang Halloween. Ama ngim na sa bang le. Ading na hangin pasien in eite hon khia in. Ama meeting in ahong samhi. Pasien leitung apian ma pekin Chris Jesu tung tonin. Tua thut tua digna ahong piak hiya tuhun chiangin eite ahon pa Chris Jesu tungton ading na hong lang sakta hi tua Jesu in sina beisaka lungdam na thuhangin sina lungdam na thuhangin sinol lo na thu ahong kilang saki hi athak lungdam na thu hilin atang ko dingle sol tang na asem dingin ke ahong ki koi ahi hi tua hi manin hibang teng athuak ka hi hi ahi zongin ka upa ka theya ama tunga ka ap sa te tua ni dongin hong kep sak zodi hi chin thei ka hi manin ka mai zum het ke hi keima tung panin na zak sa aman thu te zuin la Chris Jesu to ikipol na hangin inga na le I na thua kip takin omin eite sunga ahong teng khasiang thawin ahong ap thoi te lim takin kem in lung da me thunget na nei ni ina pasian tunina na kamal kote adina kichinga hi manin kote adin nong piak tuni adina hi kamal tung tonina thala ding kam kum ding khai manin to pa nang man gen khiat thai na lung sim ngai sut na te kong bang teng honin la zak na ngai sut na te a nang man tai tak le lim satakina to pa ka zak thai na dingun ka gen khiat thai na dingun hun pha ong pia in chi in Jesu na khosong apin tu kong ngenu hi lung na me to king ni le khang no lam panina hun te sam to ni khang đầu tên ki gol sungina announcement por khan gen ningin mo ken ina youth camp vai to ki sai hi na por khat ki update ina amun ding bel hi thei le camp grong mai le ki china ki han chiam ngau ngau ina yang ina ei le an ki huan thei lo chi camp grong te nang gen tak chang ina bang le schedule ai zong a day and time pen pong mani sang ni na biakin rằng mấy ni chín bọt tê cái gì na bọt tên zong palina polpin and parliament to zong lungdam ki koi pa la ang in som le li pan som le nga mo noem ba kha som le li som le nga som le guk tua teng hin chin to chiang min list piak ding ya project tha na hu khat tam mo na hi man no tam a hi man na ke poi ke na teng pan zong gen ning ina min list piak khun ding ban ki khel ke na october som le kwa ni du dei mo tun som thum len ni som thum le khat bang pe khin na to chiang senior san school te le senior san school te jong kilet khan ding mo te cha nu le pan jong happy na to senior san school nu le pa nei ten na no han chiam sakun la october ni som le kwa ni pek mai na ong piak sak so min list makai te kyang ang piak sak som la ta chiang khang no te hi le mi kha som ni ta ki la ding mo khang no chiang ni amasan bel i za hi na ayang tuna biakin ki jang tai chiang ina chia ki khiam sukina som ni ta chang senior san school ten mi khat chiang ina som nga mo ta chiang youth te pen adu dei khit chiang nong piak nong lut som ki wole du dei khit chiang som ngang ki la ding mo ta chiang sumi piak ding pen som ni le sagi ni october som ni sagi ni tua hun zwin jong poster te jong ina information tom detail ina schedule te ta chiang ina tu kum I youth camp speak ka ding hele tua turning point pastor te nu pa mo brother Brandon pastor Brandon te tua te nu pa ki sang ding ina mau zong confirm khin sia pa sia khum zong ho sakina takina thung na la nu le pa ten zong I nom na zong phok sakun ina to pa lam dang takina hi youth camp boy nak san nam he lo wa me de kho sungai zong bai tuam to me lo to pa pi nang hi ding to chiang tua ni pen asayap teng lian bek ma
หอยตะกายุดเกมกิฟิลสักหน่อมอินะตัวนงนงเทดิมุนปีนูนปาเตงเตลเสียมุนตัวนี้ยุดเต็งเหรียญเบงมาฮีเบียกินะพนาเบียกเปียกนาเตมจึงตัวเจียงนี้ตากเป็นอากายเป็นในสกิเปลมาซาร์วิสกิมันสมอินสูนาซาร์วิสอมจดิงซาร์วิสอมดิ้งเตนตาซิมินาอดีตเทนซงหุ่นซุจังแกนดูงินะตัวจะนูเลปาเตซงนั่นลุงคำโลนั่นดิ่งมั่วจานกิสกายโลดิ่งมั่วอินตัวขัดซงอากิแกนเบลาไงตัวน่ะโกเบลเปลี่ยนเต้นเบลเด็กตะกินน้ำปะต่อยมั่วเสียแต่ซงกูซงกะฮิตตัวมันลาล้ำตรงปะต่อยดิ่งตัวเชียงจนบางเบลข้างโน้ตเตกะคานถวนเป็นปัสเซียนสุงนบสดิ่งปัสเซียนสุงหอยตาอมเล่งหอยตาเบียกฮีกิโมลนายทรงอินะกิโมลหุนักกิโมลิงพนาเบียกเปียงนาหุนักเป็ดิงไม่ได้เสพเลโบไรทรงปอลเปียเดียฮีเทมาอีเป็นอิเสียเตอิหมายมุนะปีอิเสียเตดีนะบางอย่าง appreciate นะปีฮีกันนะเชียอินบางมากับเปียกระหว่างชนิดมั่วตัวไอ้ก็ได้กับเปียกนักเรียนเปลี่ยนวิจีสองมั่วแกนุ่งไงลุงน้ำเอ้ลุงดำไม่เลยเสียแต่ตุกปันหมายแล้วมะตอนปีเซมตายเนอะ
ลงดำมาไหมตัวนี้นะเสียเตปะตัวนี้นะไวหอมเต้นทุวันเต้นนะหุ่นองเกลสักุตักเจียงนะเก็บังอุปปายนะทางเปลจีนะกังไงสุดฮิโซยนะอามันเกณฑ์เชียร์แมนองเซมจนถึงจิงเตลเสียอะไรมันนี่นะกูนี่เป็นก็ขี้เกียจดานุอามันเตลมาเสลเกณฑ์โอ้หิมอเจียลข้าใครเจียงเกยตุงทุกเกณฑ์ล้ำแล้วองตุงเจลหินะอาคำจิดำโลจะเป็นคัดทุกเกณฑ์นี่น้องกิปันใครมันนี่นะยาหุ่นเสตตุงจงนักพิจารณาลุงดามินนี่ดังจงนักเงยเจลขึ้นใครมันนะกสิมมาขลุงอดัมมาตัวตักเจียงนะปอลปีสุงะตัวนี้นะฮิบังนะพัชยันทุบนะสุงะอินุนตาขบเป็นวมสมัไม่นะเสียเตอเดียวเดียกินะเสียเตปะโตยิจิตักเจียงนะเดนี่นะลาสุงของไอจงนะตัวไม่นักขังโนเตไอจงนะจีบังปะโตยนายจีเป็นอะไรตุงลำดานินะจิเลหังเป็นเบลพัดนาลำเอาให้นาลำมุจีนี่เกนดิ้งฮีนะตัวเกนดิ้งจงโยมิเตนะไม้ตั้งกิพัดจีนะมายาอีเกนลวดด้านขัดจงเป็นเบลเสียมเกลงเล่มเล่าขินเทเจลินะตัวตักเจียงนาตุนีนะเกยเกนนบนาลำโซะกัตัวตักเจียงนาปัศยันนาเซมหินาตุงโตนาถ่วงนาเป็นลำดังสาไกมันนาจิเดียมทุปีสาไกมันนาฮิติโมเตนีนาอะโซลตักปอลูอินติโมเตเขียงะปัศยันนาเซปนาโซลตักนาเซปนาตุงโตนานาทัวกูกิมนาเลนาเซปนาเตวหางินะตุยนะทวกนาตัมปิตักนั่นเองดิ้งว่าเกณฑ์เทนาตัมปิตักนั่นเองดิ้งว่าซิมโมนาจงตัมปิตักนั่นเองดิ้งอ่ะไอ้หางินะตูนี่นะฮิโซลตักเตนาทูนุงจุยเตนาทูนักเกณฑ์หางินะนักเกณฑ์นาหางินะอัตบดงอาทุกเกณฑ์อัตบดงอานุนตานาบุจิงทุกเกณฑ์ในมันนะลุงเกอินท้าสานินอัตบดงินนาโจนาดิงินฮีตูเตนะเกมินฮีเตนะเซมินจีนะโซลตาปอลุยนะติโมเตเคียงอาเกนนาทูโอยกัสมามาฮีบางไอ้จงอินะฮีปัศยันนาเซมเตอีเซปนาอิจิเป็นตุจิงอิจินาไอเกเลเลยตุงดานินาจิเลยังเป็นเบลเกมจีฮิโมเกนะนาขัดเกมดิ้งอิจิเป็นอบังจิดานจียงอาเกมดิ้งฮิมจิเลนาหอยอิสักมาขัดเป็นอีเก็บตักเตบังเลเวลฮิมบังจิจียงอาเกมดิ้งฮิมจิเป็นเก็บนาตรงต้นนาไงสุนเลหังแต่มันอีเดนาขัดเป็นเฮียบอลเป็นโนขัดเป็นเดอีตักจังอามันทันโลนาดีนะอากิเก็บนาดีมุนอมีตัวมันนะหอยตักอีเก็บดานดิ่งอาหอยเทยเป็นอีเก็บดิ่งอามันโลนาดีงาเกมอีมันนะอามุนกิไลไลไอเกเลอมนากิไลไลไอเกเลคุยบังดานาเกมนิจิเป็นอามาอีเก็บนาตันจังอามันโลดิ่งจังเกนี่ตัวมันตูนี่นะฮิลายเสียงโทบังดานฮิเลเป็นเบลตูเตเกมโซลตักทุ่มมีเตเกมจิตักใจนะตัวอาเก็บเตเป็นกุยสันตุงดิ่งอันเดกุยสันจังเส้นกุยสันจังกัลส่วนดิ่งอันเดจีเป็นตูนี่นะเก่งไงสุดนะฮิปัสยันนาเซปเตนะนาเซมเตนะ
ake pupen abin ma na ding safety muna om the na dinga game china khepot phol leng ka uta to tak chena safety muna game mi chi tak chang ina amun pen ki bang lo ding hi ikep jia jong ki bang lo ding hi ikep dan jong ki bang lo ding hi ayang na tu ni na leitungai mai na hi hak sat na hi bang teng athua kai hi achi da sunga bang om hiam chi le e ngai su na tun pasian ong i na ong he pi na ong tat hiat na pen lai siang tho kamal bangina nun tak ton tu na ingai thei na ding le inga thei na ding lampi sau pi mo bang tan mo inun tak dan pen ki thei lo hi tua te sunga atomin chile hang van tunggam tun thei na ding ina van tunggam tun te thei na dina lampi sial na lampi nun tak kalson na khosak na a lam sau pi jong hi thei chini adeu dia kina sotwe anung ta dina ki tuan leng le tung adina lam sau pi anung ta dina tuan le hang akem ten sotwe ke ma ding hi chi pen ngai sut sak leng ka u thi ayang sotwe kem lo ding chi leng la ut lam hi lo mo sót về kem lâu chỉ làng là út làm hi lâu chỉ nè tôi chắc chắn tua sung cái cả la tu đi na ete i na le san na le biak biak na le kal suan na a lấy tung nẹt le don sit le ten sep le bol te a ikimakai ikem zo kei zong ina ikha nun tak na abulpi pen kem dingina sol tak poluina timote kyang again danina tulai takena pasianin nangle kei ong kem dingina isiate ong se himok hi tamena isiate chi tak changina tua sunga amauten akigel gel ma bangna mu thei na ei ma to ki bang mi hing du thei kial thei ki sam thei hak sa thei da thei nuam thei kap thei din muna akibang ihia ayagina pasianina sathau nil ichi ma bangina eite pen bit taka ongkem dingina pasian ong se sak ai manina tunina eite adina eyong kem pa khanun ta na dina hile imuan ding isuan ding ibel ding pasian kamal to nun ta na thangguan ding ong kalsuan pi ding pen pasianina leitung adina ong se sak isiampite isiate hi chi pen ipok tak chiangina tua sung ki kala thutam pi tak om chi ni khatwei Maryland pai te bang moto bang za to hiya mo apai lai takuna lam kala tua ni khat mi hon atam pen ikikhol chi dar khat thi na lam kala ikikep to pen thupi takina atop dong chidiam Maryland dong ki zui to ina tua jong ki lungdam ma lai hi nuam takina jong ki man su alo jong akitang sam haksana tuak te jong tua chi na ayang atop donga ki thua towin ki nuam ma mai tua nangon jong gen te nai na pasianina atu jingte i ongkep na tungton na nangle ke inun ta na sunga epial lo na ding kip taka idin the na ding zung thuk taka i khak the na ding na biakin sung be khilo na
ปอลปีมิมัลทูจุยนี่เตทุ่มมีเตเก็บจิตกาองเก็บนาวเป็นตัวนี้นะลุงดำหวยมะไม่นะอ่างตันหวยมะไม่นะปะต่อยหวยมะมาฮีจีนะขะเกนวมฮีบางหายมจีเลขานุนตานายจีเป็นปัสยันอาฮีนะอากิมุเทโลปัสยันต่อกิซอมปัสยันต่อเอเตตังนะปัสยันินองเปียกโซลตักเตอีนาตอกิตัวกาองจัดสักดินเป็นปัสยันินเอเตอานินะอิเสียเตองกดองกิคำสักไอฮีแต่นั้นอามาทุกเอนเตหังนะอินุนตานาอิขาธาเตดิมินะลำปีเปียลลวินะตัวนี้ตันจังดองนะมวนและส่วนนี้นะตัวปัดองจัดสักไอมันนะอิลุงดำมะมาฮีจีเป็นยังไงสุดตอนตรงดิงกะลุงสมาองสวกฮีขัดเวตักจังนะปัสยันนาเซนอิจินาดินมุนของเป็นเลยตุงลำปันจิเลงเป็นเบลทะเนมนาจิเดียมกิจินโลนาจิเดียมขัดเป็นกิมูใบมาไม่เวกิโมสักนาตำใบมาไม่เวเฮียลตะเกจิอีโมพวกสักนาตำมะไม่เวไอ้ยังงี้นะยังไงสุดกิตักจังนะมิงเป็นกิเขียลเทยอีเขียลน่าเป็นนัมบัดขัดนัมบัดนี่นัมบัดทุ่มบังอินตัวเลหังเขียลโตปาเขียลอากิเขียลเทยนอนโลเขียลน่าปอขัดอมินาอากิเขียลเทยเขียลน่าอมินาอากิบอลพัทเทยเขียลน่าอมินาตัวเตสุงะตูนี่นะอิเสียเตอิมากายเตนเอดีนะอากิเขียลเทยโลเขียลน่าองเนปิไงโลฮีจีเป็นอีพอกดีก็ได้ฮีบางอย่างจีเลอีลำสาวปีตักอมัยมันนะตัวกิกาละนีลานอตวมอินุนตาดันอีกาลส่วนยาอตวมตั้มปีตักอมโตเดียวเราดิ่งฮีตัวเตียเป็นเบลเวลำตักลำเพียลลวินะองเก็บจิมเทคนาดิวเป็นปัสยานินอามาวเตตุงะขาพิลนาไอเกเลตักซาพิลนามาจงองกวนฮีตัวมันนะเอเตนอิสยาเตตัวอีกิงักตักเจียงนะปัสยันตัวอีกิงักจะมาบังนะอิงไอสุดนาเฮียตัวมันนะคอร์เทนเบลซีคูจีนะอามายามิลิมเบียกบังดานะเบียกลำฮิโลนะอามาวปัสยันเลเอเตกิกาละทุพาลำปีจอยองหอนสักไอมันนะจีนะสัตากนาจีเดียมป้าตอยนาอิลุงซิมขัดินเป็นอินิตอนตุงดิงอามาวเตยกิกาละอินุนตากนาเป็นอีพวกสักตอนตุงดิงทุปีมะมาฮีซาตากโลไอเกเลทุซิมโลจีบังดานขัดนะอมบังฮิเจนเลหังปัสยันอินเอเตอารีนาองเปียกอินเอกดิงังเปียกอินุนตานาดิงังองเปียกขัดเป็นเอ็นอาจังเทโลกิสวกดิงัยมันนะตัวเป็นเอเตอารีนาสุปนาบายนาขัดไอฮีข้าทูโตเกเลเกนเตเลหังเสียนัสยัมปินนัสยาปานนัสซิมโมเลข้าปัสยันนัสยบนาปัสยันอาซิมโมสวกในมันนะปัสยานินนัสยัมปีปานัสซิมโมนาตรงตัวเนี่ยนั่งตรงอ่ะกิมนาองเปดิงฮิจินะขาทูลำปันไปเทตัวนี้นะขาทูเตยมันนะเลยตรงอ่ะทุกเอ็นเสียมมินทางตัมปีตักทีโอโลจีเสียมตัมปีตักบวยสังะพิลนาเสียมนาไอเดียในตัมปีตักอมดิงฮีไอ้ยันนะตูนี่นะนังเล่เกยอิสยาอิสยามปีอิสยาเตเป็นอามาพิลนาเสียมนาหิมาสเกยอามาเทนาหิมาสเกยตอนตุงนุนตานาดิงะลามงหิวนาหางนะอินุนตานามันพม่าไม่มันตัวนุนตานาคานาทีโอโลจีสังอมนอนลอยนั่งนัตเตลเทนานั่งนาอุบเทนา
hi doctrine hi up thei na san thei na sunga nakip thei na dinga ong kem ong huai ong kem bit sia te I nun ta na pen pima mai thu khan nakitang samle kha thuwa taksa thuwa hi phial jongina kha thuwa ikitang samle ikitang sapna dungjoina sia te tungtonina kalson leang sia ten o tua bang hi thu nge ni pasien ong gwal zo piding hi ong kalson piding hi china sia te ong makai dinga tua pasien sunga nun tang na ina tua sanga gwal zo na dang lung kham na ine le jong isia te tungtona pasien kya thu nge na itua dan lung kim the na to pasien mai ibiak na iphat na pen isia te tunga na pita kinga ma mai toy mena to ni na kei lung sim sunga bang ong so khiam chi le to pan ong zat sak to pan eya di ong piak sia te tunga aman phatakina upat bol sia bol dot bol amau sepna amau thukim pi lowina pasien thua kal suan lo hoi takena amau te entin tenina amau makai ma bagina amau nungjui hi ma bagina amau tungtonina sol takte umna sunga kebit na ong nei isia te tunga tunina nakpi tana lungdam na ko nuam hiang chi again nuam hi hallelujah tudia sol takte umna thupi sakle kem bang chidia sang thei lo khat nei le pen nangan athupi na man phat na om sakol lo ding ki om ki sakol lo ding hi ayagina to ni na aman phama ma nun ta na pen eyadina ong kep sak ong chin sak lampial lo dina ong kem chi pen tu ni na amau ten sun le zanina angai sut nawa tuina hisunga kapol pimi sunga ka member sunga ka sepite sunga hibang dan ahoi the nang alo chin the nang asep nawa bol na bang kim khem pewa kha thu be khiloina taksa thu ma china thuong nge sak ton tung pen sun le zanina amau hun bit takai ong kem ahi nau hangina muan huai ma mai na to pan pelem lo takena ong kem zel hi chi pen ni simina pasien thu pa sang hi ha tunina nang le ke thunget na jong thu pi ma hi nang le ke ikipia khet na jong thu pi ma hi ayang ong kem ong ching te thu manga nun ta na ine kana nop sak na om lo hi gen te nana nu le pa bang chi le hang in kwan khat bang ngai sun le hang inu le pa te I thu iman za a inu le pa te lung kim na bang za a na isep kana alian zo thudang om lo hi tua zai na isia te makai te I ong kep na ong hil na za sanga dei sak na alian zo dang om lo hi chi leng jong khial lo ding hi to mena tua I khun nuaya chidiam tua I thu nuaya inun tak nak le sol tak poluna timote khyanga akep dan ding haksat na atua dan ding te ati sei nagen na omin te haksat na muna bang haksat na tuak ding chi omin te gen te nan gen siat na bang chipak niai sia te bang pen ki gen semun ma mai ve sia te pen kimo sak ngun ma mai ve amang be kimo sak loina amau to akizoi ton ting dong kimo sak ban lai thei ve azi khong tu pa mo atate khong tu pa in e bang dial pak him pasien biak pe na azang te tak chianga gen te nan siapa zi ina tu ni dial pak khum ke le pen bel ki khop tua khit tak chiang kau moin siapa zi dial pak hip lo pen ki gen pen na kai ve ki gen pen dia kai ve to chiang atua liana pa ban na om ke le atate tu le ve
อาตาเตตุงอัตุเลววินเสียเตจีบวงดีนะเสียเตตาบวงดีนะจีขัดไอ้นะตัวด้านขัดจังไงเที่ยงใครเวียอัดเสียเตตาบวงดีนะตัวจิกไอจีบางด้านของอมโตโตไว้ไหมตัวเป็นฮักษณาปอลขัดอิจินะอามาเอาตรงจักกิกเว่ขัดให้ดีไงตัวด้านของเกณฑ์เลยจงไอ้ยังตัวเต็นนังโหนะอามาเอาเบกอามาเอาตุงกิเจนโลนากิเจนโลนาเป็นกิกอกกินตัวนังโหนจงฮักษณาที่บางตึงอถวกดีนะข้ากิจฮีจียาสอดตักปอลุยนะที่มอเตเคียงอาเกนนะตรงต้นนี่นะตัวแต่จงอมขัดให้ดีตัวเบลพอกด่านมั่วตัวตักเจียงนั่นเสียบนาขัดเปลวะเมมบาเตไอเกเลปอลปิมีเตนะตัวจิเกจิฮักษณาอามาตุงพุนโลอามาไงสุนาพุนโลทั่วเกยกายทูเงินทูเงินสักอาซาโลกินเนตัวเป็นเสียเตดินมุนาอมมะมาเฮเสียเตดินมุนาอมมะมาเฮทูเงินสักขัดเวเลอาเหมานี่จีนี่อาเหมานี่นังโง่นี่นะจงกิลุงต้มเกยนะเปล่าเลยกิลุงต้มเกยนะขุดตุ่มเสียละเอามหุ่นนังโง่นี่จงบางจิลุงซิมปัวเฮียมจีเลโตเปล่ายากำเมมบาเตจีน่ะเด็กตะกายอามาเดนาบังไอเกเลอากิตังสับบังกษับสักเทนดีไงจงนะกระโบเทนดีไงจงนะอามาอินกวนสุงเปียตนาขัดเปลวหักษณะขัดเปลวเกมันกะฮิเทใจนะบางมาขับเปียกโซโลเวนะถูกกังเงสักฮิจ้าขับเป็ดเลียงถูกอังเงสักหุ่นอมดีไงดำเล่าขัดบังเป็นเบลโมเสียเตอีลุงคำเทดานอีโปดปิสวะดำเล่าขัดดงตัวขัดจิโมขัดอมเลโมอิเสียเตอีลุงซิมวันกิกดานอปัวกุวันกิกดานอาจีจงอาเกนงำเล่าหุ่นตั้มปิตักอมดีไงเลยอาหุ่นตักจังอาจีเขียงเกนี่นะอาจีเขียงถูเงินนี่อาจีหุ่นจงตั้มปิตักอมดีปอลปิเกไม่นะฮะนะอลุงฮิโมนะตั้มปิตักอมดีอาจีนวมไกอวันกิกตั้มปิตักอมดีตัวเตหางนะตัวนี้นะนังเล็กเกยอามาเตทุงเอสักนะอามาเตกัลส่วนปินะหางนะกวลโซนะตั้มปิตักงาฮีหังตัวนี้ท่านเจียงดงนะปัสยันคุมขัดกิดคุมขัดองเสพสักนะเตตรงตัวนี้นะเดนี่นะกิโมสักนะอบานไปอิจิมาบังนะปัสยันินอาเซียเตเบกกวลโซนะให้เรานะไอ้นควนบางกว่ามาจงตัวปันทุพาองเปียกสักนะอิเสียเตงโลจิงเฮนละไอ้เกเลอิเสียเตงดาวไปเฮนละอามาองหอยเฮนละอาจิงดำเฮนละฮิเลไอ้จงอิลงนัวมินะปอลพิมิเตจงดาวไปนะโลจิงนะบางทีมาตุดโซนะตั้มปิตักอมเลเป็นเบลอีปอลพิเสียเตอลุงดำมาฮีจีเป็นเสียเตดินมุนะสอตักปอลวินะอเกนนะตรงต้นนะฮักสัตนานบนาละไม่เลเบลตัวเบลเอ็นตำเงินปีเทคอลเกยหังอินะอายังอินะฮักสัตนาละมาเป็นเบลเอ็นบางจีบางอินะตูนี่นะอีปาซาเตอีปัสยันดาเซนเตบางจีบางอินะฮูเทดิงไอเกเลปันปีเทดิงสุมเลปายโตลาบกิบโตปวนสุนีเตโตอีเปโจเกยซงอินะอามาวดีนะดงตังฮิโลมิดบางทีมิดดงตังฮิโลดิลุงซิมดงตังฮิโลดิเป็นตัวนี้นะเมมบาลัมปันินะจงอทุปีมาขัดนะขัดตัวขัดฮีโดยมันนะอิจีดำเตกเล่นัวมินะอิลุงนัวมินะอิกาลสวนดันนัวมีตัวเป็นปัสยันลัมปีปัสยันกิมาไกนาสุงะอิรุนตานาสุงะลัมปีหอยมาอิจุยดิงขัดเวตักเจียงอินะเกณฑ์แต่นาขัดองเกณฑ์ปักแหลงสิงตังโลอัก
เขามีขัดินะบุอาจีนเป็นบุอาตุเป็นเอาให้เทนะดินะอากีมาปามาโลปาเต็งไอเกลอเดบเต็งแคมเปอาหาเสียงกูลีขัดเวหาเสียงนะอามันปาเฮียมมันปาโลฮีนี่เวทุมเวบังกุมขัดสุงะอากาอินยักเทนะดินะกิเขาวีตัวแต่สวยอีโคนาสุงะบอกเขียดกบไปเขียดกบนบตั้มปีตักออกมาจงกิปายเขียดฮีบางอย่างจีเลฮีอนุงตาดิ่งอิเดนาห่างนะอากาพดิ่งอิเดนาห่างนะอากีมาอปามาหักษณะเปเทเตเป็นนอลขินงำซาดงนะเซบนบนาไอเกลเซบงำนาอมเทดิ่งฮีไอ้ยังนะอเดนาบางอย่างจีเลฮีอันกุงเป็นอาคาอันนี้อาจินตักเจียงนะอปีจิงเซมเซมาอากาอากินเอกเทนาดิ่งจีนะอบุลอากิหะหาไอต่อเป็นทุกๆมะขัดอเดียวเดียวกันนะสิ่งต่างมีโลกมีเตอาดีนะกิเตอร์จะเดียวนะเขามีปัจจัยนั้นเซมเต้นอนุนตานาสงวะเจสุเกียงอิตุนเทนดีนะด็อกทรีนกิสมะไม่เลยจงด็อกทรีนเขาตะกาหางสันตะกาอาเกนหุนงมดีไอ้เกลอากีมาอลูมูจีอาจงได้ตะปังอาเซพุนตัมพิดังงมดิ่งฮีอาเซดานุอากิตังซัมบังจิกเกนเทคนโลฮีอายังอากอลเป็นอากาอบูตังอังะเทนาดีนะอากาอากิอาเทนาดีนะนังเล็กอินุนตานาเป็นปัจจัยนั้นเซมเตนะองวานเดนองมูเดนองเซมเดนองหาเสียงเด่นข้าทวินจิเลงเป็นองเซียนสวดเด่นองเอ็นเด่นองวิลเด่นขัดอายุมันนะตัวนี้นะน้ำเมนโลจิเดียมมอกโลปัศยันนาเซมเตอหินาตรงต้นนี้นะจะตักนาเลียนปีอิลุงซิมสุงะเอ็นเปเทโลเฮียอายังอัตวกดิ้งอนุนตักนาสุงะอัตวกดิ้งทูเตวยังไงสุดสักตักเจียงนะตุนยาเสียกำบังคำตัวบังตันเวียมขัดจิลพิอาถวกเดียมเทเก่งปังเบลอาถวกเดียมเทเก่งเกนเซตบอลเซนาถวกเดียมเทเก่งอายังอาตัวถูกเข้มเปิลยังไงสุดตักเจียงนะปัจจัยนั้นเซมไอหน้าหางนะอามันบังกะเต็งอาตาบังเต็งทุพังหายมจีเป็นอามาวเล่อาชวนเล่ขักเต็นเทดิ่งฮีอากิเกนเจลมาบ่อยนะกิสิเข็ดโลปัจจัยนั้นเซมไอหน้ากิสิเข็ดโลดิ่งฮีจีนะเตจีอปันเตอิจังเอเจลฮีตัวมาบ่อยนะตัวนี้นะเลยตุงอาดีนะงะนาดิ่งไอเกเล่หัมพัดนาดิ่งไงสุดนาฮิจโลวินะเดนินะอุปปานาจิดานินะนุนตักนาดิ่งจิเลหังพอลพิสุงอาดินะนุนตักนาดิ่งกิจบนาสุมเลไปทาบังจิเลงกัวมาอาวุธอมเฮ็ดโลดิ่งเฮียงอามาแต่โตปัจจัยนาเซมเข้ามาพอลพินอิเลดดานพอลพิโตอิเซบขบดานเตตุนินะไงสุนตักตักฮิเลหังนุนตักนาเลยตุงดานยังไงสุนเลหังอามาอีโตอิกิจบนาสุมเลไปบังไงสุนเลงอามาวะจะอาสังนวมกิอมโลขดิ่งอินักเอามีเกยจงอูดเวทโลหิวสุมเลไปเวียนบางทีแหละอายังตุนี่นะอีเกนนบทุยนะปัศยานินเสียมปีศาจตุจิงที่อาเก็บนาตรงต้นนี่นะทั่วเกยกายลุงด้วยเดี๋ยวไหนจีดานี่นะเหมานี่นางอนวัวกีปีนะไอมูโลกาลาอาขุตุมอลีกลีกเพียลจงวัวอลีกโลจะดงเอามูนูตัมปีตักอมดิ่งฮีตัวหักษณะเป็นตัวนี้นะเสียเตอทุปีนาบางอย่างจีเลเพียงทักแกนนี่จีลังตัมปีตักอมวากินะเปลี่ยนทักไหนจีของเป็นเพียงทักนาเพียงทักจีนะข้ามีจงจีหังอาคามีสุงไอบัวนา
ไอ้เกลเปียงทักีนาเป็นอนาเข็มเปวอเปียงทักดิงกิไซนะไอ้ยังเปลี่ยนทักนาตักตักเบลเยซูยังปนังไปเปลี่ยนทักนาอีนาตักตักเบลอีนาในมาลุงด้วยนาในมาจิตักมาอีตอบแล้วว่าอีอเบยเทลอีนาโตอีนาเป็นปัสยันยังปนังไปฮีนะลุงด้วยนาไอจิของบอลอิเซปอีบอลนาตุงโตนาอาหอยเป็นเดียเกลนาตุงโตนาจงลุงด้วยแล้วว่าฮักษณะตัวหุ่นตัมมะขัดเวจังปอลขัดเตนะทุ่มมีเตนะกิเกนเทเวเจสุจงเหตุเฮีตัวเบียกินห่วงสุงาวันจวกเตไอตุดพัดเตลุมเล็ดสักนะลุมเล็ดกอเป็นนะเฮกอพีจีนะเจสุเฮนาเป็นเจสุเฮนาเลไอเลยตุงาทุ่มมีเตยเฮนาเป็นเตกากเทไลเวอัตักตะกาเตกากเทน้ำจีโลเตกากเทน้ำจีโลตัวมาบังอาปัสยันนัสเซมเตนุนตานาสุงะปัสยันนัสเซมเตอีดินมุนเละไอเมมบาเตอีดินมุนลิมเป็นเตกากน้ำมาไงสุดดิ่งโลเกนเตนาเลเวลบังอาไงสุดดิ่งน้ำฮิโลตัวตักจังปัสยันนัสเซมลำปันจงเกย์เบลฮิตเอโตอดินมุนอากิคิมฮิเกงไงอาลุงด้วยโจดิ่งฮิไงจีไงสุดนาจงอามาจงอันนั้นเองมาดิ่งฮิเอ็นจงเตะกากน้ำดิ่งฮิโลฮิจีนะมีปีเตนจงอิเทดิ่งทุปีมาฮิตัวฮิเกเลอากิคิมบังอานาอีตัวตักจังนะนันูเลนปาเลนังอาตาอากิขายมาอาชงปนาเปียงขัดเป็นอีกิกิมเทียยังไงสุดนากิบังเทียอากิกิมเทียกิกิมเทไงเราดิ่งฮีตัวนั้นอากิกิมเราดิ่งเตดินมุนเป็นตัว respect อิจิขัดและขัดอีดินมุนนาตุงโตนากิจาตักเสียมนาอิจิเป็นทุปีมาฮีตัวนั้นตัวบ้านนากิจาตักเสียมนาอมเปวเล่เสียเตมาไกเตอิจิเตดินมุนาปัสยานินะทุปาองเปียกสักองมาไกสักเตอินะเลยตุงเบคิโลนะไอเกเลวันตุงเบคิโลนะเลยตุงดงะเดตักนะองมาไกอิเสียนาดีองเดสักเฮตโลนะลามองฮิลตอนตุงอิเสียดิ้งเจนเลจงอิเสียลุกนาดิ้งนงอนาองเละไกเทอิเสียเตมาไกเตมันนะตูนี้นะอามาเตตุงอิลุงดำนาเตตูนี่จีบังเบคิโลนะปัสยันตุงะอิสยาเตเดียนทุงเอสักตั้งดิ่งยังพอกตั้งดิ่งยังปัสยันอามาเตจังนะเตตุงะทุมันพาทุนุงตาตัมปิตักองกวนดิ่งฮีเกนเตนายนะนางเล่เกยนะเสียป้าตุงโตนะนั่นเอกกำมัลนั่นนุนตานะนั่นเอเล่นางเป็นตอนตุงอดีนะหัมพันนาเฮียเสียไม่เกลินะก็เกนทูเตตอนตุงนุนตานาดิ่งเฮียอาจิบังนะนุนตากตอนตุงนาดิ่งนะอิลักเทเลหัมพาเฮียตัวมันนะอันลิมโนองกิปยักเทนาดีนะตูนี่นะนังเล่เกยไล่เสียงทมเบกทำโลปัสยันถูกเบกทำโลนะองจัดปัสยันนิมาปัสยันนาเซมปัสยันตุงะเตโตอิกิกาลานาองเซมอิเสียเตตุงะอันลิมันพาอิเนกเทนาดีนะอามาเตปันปีนะทุงเอสักตอนตรงนี้สอลตักปอลุนะติโมเตเขียงะagainนะฮักษณะทวกเตกะเทฮีตัวฮักษณะเตตุงตอนนี้นะลุงด้วยตักนะสอลตักเตนะนันเซมุนหอยตักตูเตเกมุนปัสยันกำอาดีนะนุนตักตอนตุนะอ่างเทนาดีนะจีมาบังนะอิเสียเตตัวปาลามังหัดเซมนางอันพาอันลิมองเปียกโซเซมนางนะทุงเอสสักินะปาตอยนะไปตอนตรงนี้จิเก็นตัวตรงหันทอนี่ลุงดำงะมาหังเลตุนีหุ่นเฮยตัวปานองเปียนอีเวกปีนดิ่งตัวนะหุ่นอาบนาหุ่นค้างนาทุ่งเอ็ดนานี่นิ่งอะไรเต็งดิ่งตัวนี้นะ
Hallelujah to pawasian nang ma vai hom na nang ma gel na nang ma thukim pi na hangin kum khatin khatve Minister Appreciation Day chin akibol tuni na ang bol sakina pa toy ta hello phat ta hello hima le nang ma ongit le nang ma zatang na hangin nang ma na sem te mun ke pe ki pa toy in piak thei piak mo ki pia in akizat ni hi a anga te ye le nga tak lo piak tak lo khama ding hi ai zong in to pa siano nang ma ong ki thi nang ma ang ki za ta ki chi mu na na piak hiat to pa hi piak khiat na khem pe to pa hi por pi sung ni na por pi sung ma zong nang man asyang to alim chenam tui taka biak piang na ong san sakin hi piak khiat na pa na thupa te hina por pi sunga to pa ki phen la kho hen la por pi ading in thupa tam pi ka nga nau tak sa a kha a chidam ludam na khan sauna le thupa van thupa nga na dau pai na a hin na digin nang man thupa ang piak sa lai ta in kaun tel chang nong no pi kalung udam hi tu ka sung pai ding kal te zong hun nuam hun lim chi nong jang sakin la na sen te lo ching hen la o in ngak te jong to pa lo ching sakin sang ka te jong ka sep ka bol na ka wak su wak to na a si the na jong na the na accident the na lao the na atuam tuam to ong ki per sa hun nuam ni pi ni ang jang sakki ding jong na happy na kong nge nu hi i to pa jesu christ pa basian to pa jesu kyang panong pai hi por pi le paset i na te nang ma na sem te za ta na ai zong in to pa sian nang ma thu sunga nop sak na te kha sunga nop sak na te bia piang na nop sak na thu pha te in eite tung le mun tom tom por pi unau sangam te tunga jesu christ minin athakin hongom den ta hen amen